ช่วงต้นทศวรรษ 2000 ในหลายรัฐของประเทศอินเดียเริ่มมีรายงานคนขับแท็กซี่หายตัวไปอย่างต่อเนื่องบางคนหายไปพร้อมรถบางคนทิ้งไว้เพียงร่องรอยสุดท้ายก่อนจะหายไปอย่างไร้คำอธิบายในตอนแรกเหตุการณ์เหล่านี้ถูกมองว่าเป็นคดีอาชญากรรมทั่วไปแต่เมื่อข้อมูลจากหลายพื้นที่ถูกนำมาเชื่อมโยงเข้าด้วยกันเจ้าหน้าที่เริ่มมองเห็นรูปแบบบางอย่างที่น่ากังวลยินดีต้อนรับสู่ย้อนรอยข่าวดังนี่ไม่ใช่นิยายสยองขวัญแต่มันคือเรื่องจริงของชายคนหนึ่งที่ถูกกล่าวหาว่าฆ่าชีวิตผู้คนมากกว่า100 รายและใช้จระเข้เป็นเครื่องทำลายหลักฐานเขาคือเดเวนเดอร์ชามาหมอผู้เคยมีหน้าที่รักษาชีวิตแต่หลังจากความล้มเหลวทางการเงินชีวิตของเขากลับเปลี่ยนทิศทางจากผู้รักษาสู่ผู้วางแผนความตายอย่างเป็นระบบเรื่องราวทั้งหมดเริ่มต้นขึ้นในหมู่บ้านปูรานีเขตอาลีการรัฐอุตตรประเทศเมื่อปี 1958 เมื่อเดเวนเดอร์ชามาลืมตาดูโลกในครอบครัวพราหมณ์ที่มีฐานะปานกลางแม้จะเป็นเด็กที่ฉลาดเฉลียวแต่ชีวิตวัยเด็กของเขากลับไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเขาต้องเผชิญกับการสูญเสียครั้งใหญ่เมื่อแม่จากไปตั้งแต่เขายังเล็กทิ้งให้เขาเติบโตมากับพ่อที่ต้องทำงานหนักในบริษัทยาที่อยู่ไกลถึงรัฐพิหารความห่างไกลและความกดดันที่ต้องเติบโตมาโดยขาดความอบอุ่นจากแม่หล่อหลอมให้เขากลายเป็นคนที่เงียบขรึมและมีความทะเยอทะยานที่ซ่อนอยู่ลึกๆเขาเฝ้ามองพ่อที่ทำงานคลุกคลีกับวงการยาและการแพทย์มาตลอดทำให้ความใฝ่ฝันที่อยากจะเป็นหมอเพื่อยกระดับฐานะทางสังคมของตัวเองให้สูงขึ้นเขาไม่ได้มองอาชีพแพทย์เป็นเพียงงานรักษาคนแต่เขามองเป็นเพียงหนทางที่จะพาเขาหนีจากชีวิตธรรมดาไปสู่จุดสูงสุดของชีวิตเมื่อเข้าสู่วัยรุ่นเดเวนเดอร์ตัดสินใจเดินทางออกจากบ้านเกิดมุ่งหน้าไปเมืองซิวานรัฐพิหารเพื่อเดินตามรอยของพ่อเพื่อเข้าศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษาเขาเลือกเรียนในคณะหมออายุรเวชและศัลยกรรม BAMS ซึ่งในยุคนั้นถือเป็นใบเบิกทางศักดิ์สิทธิ์ที่จะเปลี่ยนเด็กบ้านนอกให้กลายเป็นคุณหมอที่มีคนกราบไหว้บูชาชีวิตนักศึกษาแพทย์ในต่างถิ่นไม่ได้สบายนักเขาต้องดิ้นรนแข่งขันกับคนเก่งมากมายแต่ด้วยความมุ่งมั่นและมันสมองระดับหัวกะทิเขาก็สามารถคว้าใบปริญญามาครองได้สำเร็จในปี 1984 ทันทีที่จบการศึกษาไฟแห่งความฝันก็ลุกโชนเขาไม่รอช้าที่จะเปิดคลินิกส่วนตัวชื่อจันตาคลินิกในเมืองบันดิกุยรัฐราชสถานและดำเนินกิจการมานานกว่า 11 ปีในช่วงแรกชีวิตของเขาดูเหมือนจะสมบูรณ์แบบมากเขามีทั้งเกียรติยศเงินทองและครอบครัวที่อบอุ่นทุกครั้งที่เขาตรวจคนไข้แล้วได้รับค่าตอบแทนเป็นเงินที่ไม่มากนักเขาจะรู้สึกหงุดหงิดและสมเพชตัวเองที่ต้องทนทำงานหนักเพื่อเศษเงินเขาเฝ้ามองหมอคนอื่นที่มีบ้านหลังใหญ่แล้วมีคนนับหน้าถือตาด้วยความอิจฉาความทะเยอทะยานที่มากเกินไปทำให้เขาเริ่มมองข้ามจรรยาบรรณแพทย์เขาไม่ได้มองคนไข้เป็นมนุษย์ที่ต้องรักษาแต่มองเป็นเพียงช่องทางทำเงินที่ไม่ทันใจเขาเริ่มวางแผนหาทางลัดที่จะทำให้เขารวยขึ้นแบบข้ามคืนโดยไม่สนว่าทางนั้นจะสะอาดหรือสกปรกแค่ไหนเพราะสำหรับเขาแล้วความสำเร็จวัดกันที่ทรัพย์สินเงินทองไม่ใช่การรักษาชีวิตความโลภนำพาเขาไปสู่หายนะครั้งแรกเมื่อในปี 1994 เขาตัดสินใจทุ่มเงินเก็บทั้งหมดที่มีจากการเปิดคลินิกรวมถึงเงินที่หยิบยืมเป็นจำนวนเงินสูงถึง 1.1 ล้านรูปีไปลงทุนในโครงการตัวแทนจำหน่ายแก๊สของบริษัทที่ชื่อว่าบารัตฟูเอลที่สัญญาว่าจะให้ผลตอบแทนมหาศาลในเวลาอันสั้นเขาเฝ้าฝันถึงวันที่เงินจะไหลเข้าบัญชีโดยไม่ต้องออกแรงตรวจคนไข้แม้แต่รายเดียวแต่แล้วความจริงก็ตบหน้าเขาอย่างแรงเมื่อบริษัทนั้นปิดตัวลงแล้วหนีไปทำให้เงินที่เขาสะสมมาทั้งชีวิตหายไปในพริบตาความโกรธแค้นไม่ใช่แค้นที่โดนหลอกแต่แค้นที่ตัวเองพ่ายแพ้ในเกมการเงินนี้ความคิดที่จะกลับไปใช้ชีวิตสุจริตและค่อยๆเก็บเงินใหม่นั้นไม่มีอยู่ในหัวเขาเลยแม้แต่น้อยทำให้เขามองว่าโลกนี้ไม่มีที่ว่างให้คนซื่อสัตย์ความล้มเหลวทางการเงินครั้งนี้กลับทำลายศีลธรรมสุดท้ายในใจเขาไปจนหมดสิ้นเขาตัดสินใจในวินาทีนั้นว่าจะไม่ยอมกลับไปเป็นหมอธรรมดาที่ยากจนอีกต่อไปและเริ่มมองหาธุรกิจมืดที่จะสร้างความมั่งคั่งให้เขาโดยเร็วที่สุดโดยไม่สนว่าจะมีใครต้องเดือดร้อนจากการกระทำของเขาอาชญากรรมเต็มรูปแบบเริ่มต้นขึ้นเมื่อเดเวนเดอร์
ตัดสินใจก้าวเข้าสู่ธุรกิจแก๊สเถื่อนช่วงที่เขาต้องแบกรับภาระขนถังแก๊สจากลักเนาไปอาลีกาดด้วยตัวเองทุกรอบเขาก็ได้พบกับเพื่อนร่วมอุดมการณ์อย่างราชอุทัยวีและเวทวีชาวบ้านดาลันปุระหมู่บ้านข้างเคียงที่มีประวัติการโจรกรรมและปล้นทรัพย์มาก่อนจึงได้ชักชวนเข้ามาร่วมขบวนการเขาไม่ได้ลงมือเพียงลำพังอีกแล้วแต่เขาใช้ความฉลาดในระดับคนจบหมอมาบริหารจัดการเครือข่ายอย่างเป็นระบบถึงขั้นแอบอ้างใช้ชื่อบริษัทใหญ่อย่างภารัตปิโตรเลียมในเมืองอาลีกาดเพื่อสร้างความน่าเชื่อถือในการหลอกลวงลูกค้าด้วยเขาเปลี่ยนบ้านพักให้กลายเป็นโรงงานเถื่อนที่เต็มไปด้วยอันตรายเพื่อบรรจุแก๊สที่ลักลอบถ่ายเทออกมาใหม่และกระจายสินค้าไปตามแหล่งชุมชนในราคาที่ถูกกว่าตลาดเขารู้สึกตื่นเต้นที่ได้เห็นเม็ดเงินจำนวนมหาศาลไหลเข้ามาเร็วกว่าการนั่งรอคนไข้ในคลินิกซะอีกเมื่อเจ้าหน้าที่รัฐเริ่มได้กลิ่นและพยายามเข้ามาตรวจสอบโรงงานเขาไม่ได้แสดงท่าทีตื่นตระหนกออกมาให้เห็นเขาใช้ไหวพริบในการเจรจาและติดสินบนเจ้าหน้าที่ด้วยท่าทางที่ดูเหมือนคนมีการศึกษาและน่าเชื่อถือความสำเร็จในการทำธุรกิจมืดครั้งนี้ทำให้เขารู้สึกว่าตัวเองอยู่เหนือกฎหมายและเขาก็เริ่มเสพติดอำนาจจากการทำสิ่งที่ผิดมากขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งความมั่นใจที่มากเกินไปทำให้เขาเริ่มเพิกเฉยต่อคำเตือนและเดินหน้าขยายอาณาจักรแก๊สเถื่อนของเขาออกไปอย่างกว้างขวางในปี 1995 เขาและพรรคพวกจึงตัดสินใจยกระดับความอันตรายขั้นสุดยอดด้วยการเปลี่ยนจากการลักลอบถ่ายแก๊สมาเป็นการออกดักปล้นรถบรรทุกแก๊ส LPG คืนแรกที่เดเวนเดอร์และพรรคพวกออกดักปล้นรถบรรทุกแก๊สจากแผนการที่ดูเรียบง่ายแต่ความจริงที่เกิดขึ้นบนถนนมืดสายนั้นสอนให้เขารู้ว่าอาชญากรรมระดับนี้ต้องการมากกว่าแค่ความกล้าแต่มันต้องมีการวางแผนอย่างเป็นระบบเดเวนเดอร์ในฐานะหัวหน้าแก๊งที่จบหมอมาไม่ได้ลงมือแบบหยาบๆอย่างโจรทั่วไปแต่เขาคิดทุกขั้นตอนล่วงหน้าเหมือนการวางแผนผ่าตัดและรู้ว่าจุดอ่อนคืออะไรและต้องปิดมันอย่างไรวิธีการที่แก๊งของเขาพัฒนาขึ้นมานั้นมันเรียบง่ายแต่ได้ผลพวกเขาจะสำรวจทางที่รถบรรทุกถังแก๊ส LPG ที่มักผ่านในช่วงดึกถึงเช้ามืดและเลือกจุดที่ถนนเปลี่ยวที่สุดเป็นที่ซุ่มดูบางครั้งใช้วิธีแกล้งทำรถเสียขวางถนนบางส่วนเพื่อให้คนขับต้องชะลอและลงมาดูบางครั้งแกล้งทำทีเป็นคนเดินทางที่ล้มป่วยหรือประสบอุบัติเหตุขอความช่วยเหลือคนขับรถบรรทุกส่วนใหญ่เป็นคนต่างถิ่นที่ขับคนเดียวในความมืดมาเป็นชั่วโมงเมื่อเห็นคนต้องการความช่วยเหลือตรงหน้าก็ยากที่ปฏิเสธความช่วยเหลือได้แต่การปล้นรถบรรทุกมีจุดอ่อนสำคัญคือคนขับรถอาจจะจำใบหน้าของพวกเขาได้เดเวนเดอร์ผู้ชาญฉลาดตระหนักดีว่าพยานที่ยังมีชีวิตคือความเสี่ยงเขาจึงตัดสินใจอย่างเด็ดขาดว่าจะไม่ยอมให้คนขับรถคนไหนรอดไปชี้ตัวเขาได้ขณะที่คนขับรถก้าวลงจากรถคนของแก๊งเขาก็พุ่งออกมาจากความมืดข้างทางโดยทันทีคนขับยังไม่ทันตั้งตัวจะถูกทุบที่ท้องหรือกระแทกด้านหลังศีรษะก่อนเพื่อให้หมดแรงจากนั้นเขาจะใช้เชือกหรือเข็มขัดจะถูกรัดจากด้านหลังคออย่างรวดเร็วจนทำให้เหยื่อหมดแรงและเสียชีวิตกระบวนการทั้งหมดต้องจบในเวลาไม่นานนักเพราะบนถนนสายนั้นจะมีรถบรรทุกขับผ่านอยู่ตลอดเวลาและคนขับรถบรรทุกทุกคนล้วนถูกจัดการด้วยวิธีการเดียวกันทั้งหมดทุกครั้งที่จัดการสำเร็จคนในแก๊งก็จะรีบแบ่งงานกันทันทีบางคนลากร่างเหยื่อไปโยนทิ้งในแม่น้ำบางคนก็ขับรถบรรทุกออกจากจุดเกิดเหตุตามเส้นทางที่วางแผนไว้แล้วและถังแก๊สทั้งหมดถูกขนถ่ายเทเข้าคลังสินค้าเถื่อนของเดเวนเดอร์ในเขตอาลีกาส่วนรถบรรทุกที่เปลื้อนมาจะถูกส่งต่อไปยังอู่รับซื้อรถในเมืองมีรัตและรถทั้งคันจะถูกถอดแยกชิ้นส่วนอย่างเป็นระบบและกระจายออกไปขายในตลาดมืดทันทีแม้ช่วงนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจจะเริ่มสงสัยและพยายามสืบสวนคดีรถบรรทุกหายที่พุ่งสูงขึ้นการสืบสวนถูกปูพรมออกไปเป็นวงกว้างแต่เดเวนเดอร์ไม่ได้แสดงท่าทีตื่นตระหนกออกมาให้เห็นและไม่มีเบาะแสใดเลยที่สาวมาถึงตัวคุณหมอเดเวนเดอร์ผู้เป็นที่เคารพรักของชาวบ้านการรอดผลจากการจับกุมซ้ำแล้วซ้ำเล่าทำให้ความทะนงตัวของเขาพุ่งทะลุขีดสุดเขามั่นใจว่าสติปัญญาของเขาสามารถปั่นหัวตำรวจอินเดียได้ทั้งประเทศทำให้กฎหมายเอื้อมไม่ถึงตัวเขาเริ่มเสพติดอำนาจจากการทำสิ่งที่ผิดมากขึ้นเรื่อยๆโดยมองว่าความรุนแรงและการกำจัดเหยื่อทิ้งคือเครื่องมือเดียวที่จะรับประกันเสรีภาพและความมั่งคั่งของเขาแต่โลกของอาชญากรรมก็ไม่ได้ราบรื่นเสมอไปปี 1996 เมื่อกฎหมายเริ่มไล่ตามทันเดเวนเดอร์ถูกตำรวจบุกเข้าจับกุมเป็นครั้งแรกในคดีเปิดเอเย่นแก๊สปลอม
การถูกจับครั้งนั้นน่าจะทำให้คนทั่วไปเข็ดหลาบและกลับตัวกลับใจแต่ไม่ใช่กับคนที่มีอีโก้สูงอย่างเขาโดยภาพลักษณ์ของการเป็นคุณหมอที่จบการศึกษามาอย่างดีประกอบกับทักษะการเจรจาและเงินที่เขามีทำให้เขาได้รับการประกันตัวและเดินออกมาสู่อิสรภาพได้อย่างง่ายดายราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นหลังจากที่เขาได้รับการประกันตัวออกมาได้ในครั้งนั้นเขาไม่ได้สำนึกผิดเลยแม้แต่น้อยแต่มันกลับเป็นบทเรียนล้ำค่าที่สอนให้เขารู้ความจริงว่าความยุติธรรมสามารถต่อรองได้ด้วยเงินระบบกฎหมายในสายตาของเขาไม่ใช่สิ่งที่ต้องเกรงกลัวอีกต่อไปแต่เป็นเพียงแค่ด่านเก็บค่าผ่านทางเท่านั้นทว่าเมื่อเขากลับมานั่งทบทวนถึงความเสี่ยงเดวินเดอร์เริ่มตระหนักว่าการดักปล้นรถบรรทุกและการลักลอบถ่ายเทแก๊สนั้นเป็นงานที่เหนื่อยล้าและทิ้งร่องรอยหลักฐานไว้มากเกินไปถ้าเขาอยากจะอยู่เหนือกฎหมายอย่างถาวรและรวยระดับมหาเศรษฐีเขาต้องหาช่องทางทำธุรกิจมืดที่สามารถทำเงินได้รวดเร็วและได้จำนวนเงินมหาศาลระหว่างที่เขากำลังมองหาลู่ทางใหม่ๆเดวินเดอร์ก็เริ่มหันกลับมามองสิ่งที่เขาคุ้นเคยที่สุดนั่นคือวงการแพทย์เขาเริ่มเข้าไปคลุกคลีกับธุรกิจมืดอย่างคลินิกเถื่อนจนได้เรียนรู้วงจรของเครือข่ายค้าอวัยวะมนุษย์ในตลาดมืดร่างกายมนุษย์นั้นมีค่ามากกว่าแค่การฆ่าชิงทรัพย์ในขณะที่เศรษฐีกระเป๋าหนักยอมจ่ายเงินไม่อั้นเพื่อซื้อเวลาต่อลมหายใจคนยากจนตามสลัมก็พร้อมจะแลกอวัยวะของตัวเองกับเศษเงินเพื่อประทังชีวิตร่างกายของมนุษย์ในโลกใต้ดินนั้นมีมูลค่ามหาศาลยิ่งกว่าสินค้าใดๆบนโลกนี้เดวินเดอร์รู้ทันทีว่านี่คือเหมืองทองคำที่เขาตามหาและเขาก็มีอาวุธที่ทรงพลังที่สุดอยู่ในมือแล้วนั่นคือใบปริญญาแพทย์อายุรเวชภาพลักษณ์ของการเป็นคุณหมอคือใบเบิกทางชั้นยอดที่จะทำให้เขาดูน่าเชื่อถือในวงการนี้เขาไม่ต้องใช้มีดจี้ปล้นใครให้เหนื่อยอีกต่อไปเพียงแค่สวมเสื้อกาวและใช้รอยยิ้มที่ดูมีเมตตาเขากลวงเหยื่อให้ก้าวเข้ามาในโรงเชือดของเขาได้อย่างง่ายดายเขาใช้เวลาในช่วงปีนั้นค่อยๆศึกษาเส้นทางซึมซับวิธีการและสร้างคอนเนคชันลับๆรอคอยเพียงแค่จิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญที่จะมาเติมเต็มอาณาจักรธุรกิจบาปของเขาให้สมบูรณ์จนกระทั่งในปี 1998 โอกาสทองที่เขาเฝ้ารอก็มาถึงเมื่อเดวินเดอร์มองเห็นโอกาสทางธุรกิจที่ใหญ่กว่านั้นเมื่อเส้นทางสายบาปได้ชักนำให้เขาไปพบกับแก๊งค้าอวัยวะไตข้ามชาติที่มีดร.อมิตกุมารเป็นหัวหน้าขบวนการใหญ่แพทย์ผู้มีฐานปฏิบัติการอยู่ที่กูกาวผู้เปลี่ยนจากหมออายุรเวชที่ไม่มีใบผ่าตัดมาเป็นราชาแห่งวงการค้าไตผิดกฎหมายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในอินเดียเขาไม่ได้เป็นเพียงแค่ลูกมือทั่วไปแต่บทบาทของเขาในขบวนการนี้คือนายหน้าคนกลางที่ขาดไม่ได้เขาใช้ใบปริญญาแพทย์อายุรเวชที่ตัวเองมีเป็นเครื่องการันตีความน่าเชื่อถือในการเจรจาทุกขั้นตอนทั้งการคัดกรองผู้บริจาคไตที่ส่วนใหญ่เป็นคนจนที่สิ้นหวังและต้องการเงินใช้ด่วนการต่อรองราคากับเศรษฐีที่รอรับไตรวมถึงการประสานงานกับแพทย์ผู้ลงมือผ่าตัดจริงที่ยอมเสี่ยงรับงานนี้เพื่อเงินก้อนโตเขาคือฟันเฟืองที่ทำให้ทั้งระบบหมุนได้อย่างราบรื่นโดยที่มือของเขาเองไม่ต้องเปื้อนเลือดในห้องผ่าตัดแต่กระเป๋าของเขากลับเต็มไปด้วยเงินที่ได้จากการซื้อขายอวัยวะมนุษย์ราวกับเป็นสินค้าทั่วไปเครือข่ายของเขาครอบคลุมพื้นที่กว้างขวางทั้งชัยปุระบัลลัพพการกูกาวและอีกหลายแห่งโดยแต่ละครั้งเครือข่ายเขาสามารถก่อโกยรายได้สูงถึง 5-7 แสนรูปีต่อเคสมากกว่าที่เขาเคยหาได้ตลอดชีวิตจากการนั่งรอคนไข้ในคลินิกเล็กๆที่รัฐราชสถานวิธีการหาเหยื่อของเขานั้นง่ายแต่เลือดเย็นที่สุดเขาพุ่งเป้าไปที่กลุ่มคนจนที่กำลังมืด8ด้านจากรัฐอุตตรประเทศและรัฐพิหารที่อพยพเข้ามาหางานในเมืองใหญ่ไม่ว่าจะเป็นกรรมกรก่อสร้างแรงงานรายวันหรือแม้แต่ขอทานริมสถานีรถไฟเขาจะส่งลูกน้องออกไปสแกนหาเป้าหมายตามสถานีขนส่งวัดและชุมชนแออัดโดยใช้เหยื่อล่อสำหรับคนไม่มีทางเลือกนั่นคือสัญญาว่าจะมีงานให้ทำเขาจะให้ลูกน้องเข้าไปพูดคุยทำความรู้จักก่อนแล้วสร้างความไว้ใจแล้วค่อยเปิดข้อเสนอว่ามีงานดีๆให้ทำที่กูกาวค่าจ้างสูงพักฟรีไม่ต้องมีประสบการณ์เมื่อเหยื่อหลงเชื่อก็ถูกพาขึ้นรถมุ่งหน้าไปยังกูกาวคำถามที่แท้จริงถึงจะเปิดเผยว่าขายไตหรือเปล่าได้เงินก้อนใหญ่กลับบ้านเลยนะสำหรับคนที่ยินยอมพวกเขาถูกพาไปยังโรงพยาบาล StarMax ของดร.อมิตหรือบ้านเช่าที่จัดเตรียมไว้ในกูกาวเพื่อให้ดร.อมิตเป็นคนลงมือผ่าเองโดยตรงเดวินเดอร์จะบังคับให้ทุกคนต้องเซ็นเอกสารยินยอมที่เขาทำปลอมขึ้นมาเพื่อใช้เป็นทางหนีทีไล่ให้กับตัวเองหากมีอะไรผิดพลาดแต่สำหรับคนที่ปฏิเสธชะตากรรมกลับโหดร้ายยิ่งกว่า
เพราะพวกเขาจะถูกดมยาสลบแล้วผ่าตัดทันที โดยไม่มีการถามความยินยอมใดๆอีกต่อไปบางคนตื่นขึ้นมาในสภาพที่ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นจนกระทั่งเห็นรอยเย็บยาวข้างลำตัวของตัวเองถึงได้รู้ว่าพวกเขาสูญเสียอะไรไปในคืนนั้นในห้องผ่าตัดเถื่อนนั้นไม่มีแม้แต่เครื่องช่วยชีวิตหรืออุปกรณ์กู้ชีพพื้นฐานหากเกิดกรณีฉุกเฉินขึ้นมาคนบนเตียงก็แทบจะไม่มีโอกาสรอดชีวิตเลยแต่เดเวนเดอร์กลับมองว่าคนเหล่านั้นเป็นเพียงแหล่งวัตถุดิบที่เขาต้องรีบชำแหละเพื่อทำเวลาและทำกำไรให้ได้มากที่สุดก่อนที่ความลับจะรั่วไหลกำไรที่ได้จากการขายอวัยวะเหล่านั้นมันมหาศาลเกินกว่าที่เขาเคยได้จากการปล้นรถมาทั้งชีวิตไตหนึ่งข้างถูกขายต่อให้ผู้รับปลูกถ่ายในราคาสูงแต่เจ้าของไตตัวจริงที่นอนเสียเลือดอยู่บนเตียงผ่าตัดและได้รับเงินเพียง 30,000 รูปีเท่านั้นส่วนต่างมหาศาลที่เหลือทั้งหมดไหลเข้ากระเป๋าของเดเวนเดอร์และดร.อมิตที่น่าตกใจยิ่งกว่าคือผู้ซื้อไตเหล่านี้ไม่ได้อยู่แค่ในอินเดียแต่เป็นเศรษฐีที่บินมาจากอังกฤษอเมริกาแคนาดากรีซและซาอุดิอาระเบียเศรษฐีเหล่านั้นจ่ายเงินก้อนโตเพื่อซื้อชีวิตที่ยืนยาวขึ้นโดยไม่สนใจหรืออาจไม่รู้เลยว่าไตที่ฝังอยู่ในร่างกายตัวเองนั้นถูกตัดออกมาจากคนจนที่ไม่มีทางเลือกในชีวิตขบวนการของเขาไม่ได้ทำงานแค่ในท้องถิ่นแต่เป็นเครือข่ายข้ามรัฐที่ครอบคลุมพื้นที่กว้างขวางทั้งชัยปุระบัลลัพพการกูก่าวและอีกหลายแห่งเดเวนเดอร์จัดการระบบการเงินในทีมอย่างเบ็ดเสร็จเขาหักค่าในหน้าและจ่ายค่าปิดปากให้ลูกน้องทุกคนอย่างทั่วถึงเพื่อให้มั่นใจว่าจะไม่มีใครไปบอกตำรวจเขาเริ่มใช้เงินมหาศาลที่ได้มาไปซื้อที่ดินและอสังหาริมทรัพย์ในหลายพื้นที่เพื่อเป็นการฟอกเงินและสร้างภาพลักษณ์ของเศรษฐีผู้มั่งคั่งบังหน้าชีวิตของเขาเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วจากหมอที่เคยล้มละลายกลายเป็นผู้บงการธุรกิจเงามืดที่มีอำนาจเงินล้นมือความร่ำรวยบนกองชีวิตผู้คนทำให้เขาเริ่มย่ามใจและคิดว่าไม่มีใครสามารถแตะต้องเขาได้อีกต่อไปตราบใดที่เขายังมีเงินมากพอที่จะซื้อความเงียบจากทุกคนที่เกี่ยวข้องได้แต่ในโลกของการผ่าตัดเถื่อนที่ไร้มาตรฐานความผิดพลาดย่อมเกิดขึ้นได้เสมอวันหนึ่งเกิดเหตุการณ์ที่คนไข้เสียชีวิตลงระหว่างการผ่าตัดเนื่องจากเกิดการติดเชื้ออย่างรุนแรงและสภาวะแทรกซ้อนที่ไม่มีอุปกรณ์ช่วยชีวิตมากพอจะยื้อเอาไว้ได้แทนที่จะรู้สึกผิดหรือพยายามรับผิดชอบแต่เดเวนเดอร์กลับแสดงความอำมหิตออกมาด้วยการสั่งให้ลูกน้องนำศพนั้นไปทำลายทิ้งเหมือนขยะที่ไร้ค่าเขาหงุดหงิดที่ต้องเสียรายได้ในวันนั้นไปฟรีๆปี 2001 เดเวนเดอร์ตัดสินใจกลับไปเปิดธุรกิจแก๊สปลอมอีกครั้งคราวนี้เขาเลือกเมืองอัมโรฮาในรัฐอุตตรประเทศเป็นฐานปฏิบัติการแทนอาลิกาที่ตำรวจรู้จักหน้าค่าตาเขาดีแล้วการย้ายพื้นที่ไม่ใช่แค่การหลบหนีจากความทรงจำเก่าแต่คือการเริ่มเกมใหม่ในสนามที่ไม่มีใครรู้ประวัติของเขาเขาสร้างเครือข่ายรับซื้อแก๊สถังที่ปล้นมาจากรถบรรทุกและกระจายสินค้าออกสู่ตลาดชุมชนด้วยความชำนาญที่สั่งสมมาจากครั้งก่อนทุกอย่างดูเหมือนจะเดินหน้าได้อย่างราบรื่นแต่ในหัวของเขานั้นธุรกิจแก๊สเริ่มดูเล็กและน่าเบื่อเกินไปเมื่อเปรียบกับเงินที่เขาเริ่มสัมผัสได้จากเครือข่ายค้าไตที่กูรกาวเขาวิ่งรับงาน2 ทางควบคู่กันโดยไม่ลังเลในช่วงเวลาเดียวกันนั้นจันตาคลินิกของเขาที่บันดิกุยในรัฐราชสถานยังคงดำเนินกิจการอยู่แต่ไม่ใช่เพื่อรักษาคนไข้อีกต่อไปอย่างแท้จริงเพราะเดเวนเดอร์ใช้คลินิกแห่งนี้เป็นเพียงฉากบังหน้าของเขาจะปรากฏตัวเป็นระยะตรวจอาการคนไข้ 2-3 รายพอเป็นพิธีก่อนจะหายตัวไปอีกหลายสัปดาห์เพื่อไปดูแลธุรกิจมืดที่กูรกาวและในสายตาของชาวบ้านในบันดิกุยเขาก็ยังคงเป็นหมอเดเวนเดอร์ผู้มีภาระงานที่ต้องเดินทางไปให้คำปรึกษาตามโรงพยาบาลต่างๆโดยไม่มีใครรู้ว่าการเดินทางที่เขาพูดถึงนั้นคือการเดินทางไปนั่งบัญชาการขบวนการค้าอวัยวะมนุษย์ข้ามรัฐเมื่อเข้าสู่ปี 2002 ชีวิตของเดเวนเดอร์เริ่มแบกรับอาณาจักรมืด2 ด้านพร้อมกันด้านหนึ่งคือเครือข่ายค้าไตที่กูรกาวที่ทำเงินได้มหาศาลแต่มีความเสี่ยงสูงเพราะมีคนรู้เห็นมากเกินไปและเขาต้องคอยประสานงานและจัดการเงินอยู่ตลอดเวลาความซับซ้อนของเครือข่ายที่ขยายตัวออกไปเรื่อยๆเริ่มทำให้เขารู้สึกว่ามีคนรู้เรื่องของเขามากเกินไปความหวาดระแวงที่สั่งสมมานานเริ่มบอกเขาว่าถึงเวลาแล้วที่จะต้องมองหาแหล่งรายได้ที่ควบคุมได้ง่ายกว่านี้
รายได้ที่ไม่ต้องพึ่งพาคนอื่นมากนักและที่สำคัญที่สุดคือรายได้ที่ไม่ทิ้งพยานที่มีชีวิตเอาไว้เบื้องหลังจุดเปลี่ยนมาถึงในปี 2003 เมื่อเดเวนเดอร์เริ่มสารสัมพันธ์กับกลุ่มคนชุดใหม่ที่เขาได้พบระหว่างวิ่งงานในแวดวงอาชญากรรมของรัฐราชสถานกลุ่มคนเหล่านี้มีวิธีทำมาหากินที่โหดแต่เรียบง่ายกว่าที่เขาคุ้นเคยพวกเขาออกล่าคนขับแท็กซี่และรถบรรทุกจากเดลีหลอกล่อด้วยค่าจ้างที่ดึงดูดพาออกไปในเส้นทางเปลี่ยวแล้วปลิดชีพทิ้งไว้ข้างทางวิธีการนี้ไม่ต้องการทีมใหญ่มีแค่คนไม่กี่คนรถคันหนึ่งและความเย็นชาที่พอจะปลิดชีพเหยื่อได้เดเวนเดอร์คิดว่าเขามีของอยู่อย่างหนึ่งคือช่องทางขายรถผิดกฎหมายในตลาดมืดที่เมืองมีรุตซึ่งเขามีคอนเน็กชันมาตั้งแต่สมัยทำแก๊สเถื่อนนำมาประกอบเข้ากับฝีมือการล่าของคนกลุ่มนี้นี่จะกลายเป็นเครื่องจักรทำเงินที่สมบูรณ์แบบโดยไม่ต้องพึ่งพาใครอีกหนึ่งในคนที่เดเวนเดอร์รู้สึกถูกชะตาที่สุดในกลุ่มนี้คือชายชื่อราเจนเดอร์ที่ทุกคนรู้จักในชื่อราจัวชายวัยกลางคนที่มีประวัติผ่านงานหนักมาหลายแบบและเพิ่งเข้าร่วมกลุ่มในปีนั้นหลังจากมีเรื่องส่วนตัวที่ทำให้เขาต้องการเงินด่วนและไม่มีทางเลือกเขามีสิ่งที่เดเวนเดอร์ต้องการมากกว่านั้นคือความจงรักภักดีที่ไม่ตั้งคำถามความสามารถในการลงมือโดยไม่ลังเลและที่สำคัญคือเขารู้จักพื้นที่และเส้นทางจากเดลีไปยังอุตรประเทศเป็นอย่างดีเดเวนเดอร์ใช้เวลาไม่นานในการตัดสินใจว่าราจัวจะเป็นมือขวาที่เขาต้องการในปฏิบัติการที่กำลังจะเกิดขึ้นปลายปี 2003 จันตาคลินิกได้ปิดตัวลงอย่างถาวรสิ่งที่เขาทิ้งไว้ที่บันดิกุยคือเพียงเปลือกนอกที่เขาหยิบใช้เมื่อจำเป็นบัดนี้เขาไม่ต้องการเปลือกนั้นแล้วเพราะเขามีทั้งเครือข่ายค้าไตที่ยังคงทำเงินอยู่ที่กูดก่าวทั้งล่าแท็กซี่ที่กำลังรอเขาอยู่ที่เดลีความตายกำลังจะกลายเป็นธุรกิจหลักของเขาอย่างสมบูรณ์แบบหลังจากที่เขาได้พบกับราจัวและแก๊งล่าแท็กซี่เดเวนเดอร์ตัดสินใจว่าถึงเวลาแล้วที่เขาจะลงมือเองด้วยมือของตัวเองในแบบใหม่ตลอดช่วงที่ผ่านมาเขาเคยฆ่าในแบบที่มีพรรคพวกอยู่ด้วยมีคนช่วยมีคนแบ่งรับแบ่งสู้ความเสี่ยงแต่คราวนี้เขาอยากรู้ว่ามันรู้สึกอย่างไรถ้าทำคนเดียวตั้งแต่ต้นจนจบอยากรู้ว่าอำนาจที่แท้จริงเหนือชีวิตคนนั้นหน้าตาเป็นอย่างไรเมื่อไม่มีใครมาแบ่งเขาเลือกรถแท็กซี่เป็นเป้าหมายใหม่เพราะมันเงียบกว่าสะอาดกว่าและจัดการได้คนเดียวโดยไม่ต้องพึ่งพาใครและเขาก็เริ่มแผนการเดเวนเดอร์ยืนอยู่ที่หน้าสถานีรถไฟด้วยท่าทีของคุณหมอที่ดูสุขุมและน่าเชื่อถือสายตากวาดไปตามแถวรถแท็กซี่เขาเลือกคนขับที่ดูเหนื่อยล้าจากการรอผู้โดยสารมาทั้งวันคนที่แววตาบอกว่าต้องการเงินและไม่มีเวลาตั้งคำถามมากนักเขาเดินเข้าไปหาคนขับคนหนึ่งและเสนอค่าจ้างที่สูงกว่าราคาปกติหลายเท่าอ้างว่าต้องรีบเดินทางไปยังหมู่บ้านห่างไกลเพื่อเยี่ยมญาติที่ป่วยหนักคนขับรับโดยไม่ลังเลเงินนั้นมากพอจะทำให้คนขับแท็กซี่คนไหนก็ตามตอบตกลงโดยไม่ถามอะไรมากนักตลอดเส้นทางที่รถมุ่งหน้าออกนอกตัวเมืองเดเวนเดอร์จะนั่งเบาะหลังเขาจะคอยกวาดสายตาสำรวจข้างทางตลอดเวลาตรวจดูทุกหัวมุมถนนว่ามีด่านตรวจหรือกล้องวงจรปิดหรือเปล่ามืดพอหรือยังห่างไกลพอหรือยังมือข้างหนึ่งของเขาค่อยๆเลื่อนลงไปที่กระเป๋าเพื่อหยิบเชือกเพื่อจัดการกับเหยื่อพอรถเลี้ยวเข้าสู่ช่วงถนนที่ไร้แสงไฟเขารู้ว่าถึงเวลาแล้วเขาหยิบเชือกออกมาอย่างรวดเร็วและโยนคล้องคอคนขับจากทางด้านหลังคนขับแท็กซี่ดิ้นรนสุดแรงมือทั้งสองข้างพยายามตะเกียบตะกายแกะเชือกออกจากลำคอแต่เดเวนเดอร์ใช้เข่ากดพนักพิงไว้แล้วออกแรงดึงมากขึ้นเรื่อยๆจนทำให้เหยื่อเสียชีวิตในที่สุดก่อนที่เขาจะเรื้อค้นทรัพย์สินในตัวเหยื่อและลากศพไปซ่อนไว้ที่เบาะหลังปัญหาที่เขาไม่ได้วางแผนไว้อย่างรอบคอบคือจะเอาศพนี้ไปซ่อนที่ไหนเขาขับรถวนหาจุดที่ห่างไกลที่สุดก่อนจะตัดสินใจลากร่างไร้วิญญาณนั้นทิ้งลงในพงหญ้ารกข้างทางใช้เศษผ้าในรถเช็ดรอยเลือดออกให้หมดแต่ขณะที่ยืนมองร่างที่ทิ้งไว้นั้นเขากลับรู้สึกว่ามันเสี่ยงเกินไปถ้าพรุ่งนี้มีคนเดินมาเจอตำรวจจะตามรอยรถมาถึงเขาได้ไม่ยากเขาบอกกับตัวเองว่าครั้งหน้าต้องรอบคอบกว่านี้ต้องหาที่ทิ้งศพที่ไม่มีใครคาดถึงที่ทำให้หลักฐานหายไปตลอดกาลโดยไม่มีวันถูกค้นพบเรื่องศพที่ทิ้งไว้ในพงหญ้าข้างทางความกังวลเรื่องหลักฐานไม่เคยจากไปจากหัวของเดเวนเดอร์เลยเขารู้ดีว่าวิธีนั้นเสี่ยงเกินไปศพที่ทิ้งไว้บนบกสามารถถูกพบได้ทุกเมื่อและเมื่อถูกพบตำรวจก็จะมีหลักฐานและมีเส้นทางที่นำมาถึงเขาได้ไม่ยาก
เขาใช้เวลาหลายสัปดาห์ขับรถสำรวจพื้นที่ห่างไกลในรัฐอุตตราประเทศอย่างเงียบๆมองหาสิ่งที่เขาเรียกในใจว่าหลุมศพที่ธรรมชาติสร้างให้จนกระทั่งวันหนึ่งเขาขับรถมาถึงเขตกาสกันเมืองเล็กๆที่อยู่ห่างจากอาลีกันไปทางตะวันออกไม่ไกลนักและพบกับคลองฮาซาร่าแต่สิ่งที่ทำให้เดเวนเดอร์หยุดรถและเดินลงไปดูใกล้ๆคือความเคลื่อนไหวใต้ผิวน้ำที่ดูเหมือนจะสงบเงียบนั้นจระเข้หลายตัวลอยนิ่งอยู่ในน้ำตื้นริมตลิ่งเขาลองโยนซากสัตว์ชิ้นหนึ่งลงไปทดสอบแล้วในไม่ช้าทุกอย่างก็หายไปในน้ำโดยไม่เหลือร่องรอยแล้วเขาก็ได้คำตอบที่เขาตามหามาตลอดเขาจะใช้จระเข้เป็นเครื่องทำลายหลักฐานระบบการกำจัดศพถูกวางขึ้นอย่างเป็นขั้นตอนเดเวนเดอร์จะรอจนดึกสนิทเมื่อถนนสายที่ผ่านก๊าซกันว่างเปล่าจนมองไม่เห็นไฟรถจากทั้งสองทิศทางราจัวจะขับรถนำทางหรือคอยเฝ้าระวังอยู่ห่างออกไปบนถนนในขณะที่เดเวนเดอร์จะลากร่างออกมาจากเบาะหลังของรถแท็กซี่ที่เพิ่งชิงมาแล้วแบกไปยังริมตลิ่งที่ทั้งสองคนสำรวจไว้แล้วว่าน้ำลึกและจระเข้หนาแน่นที่สุดเขาจะโยนร่างลงไปในความมืดจากนั้นก็รอดูจนมั่นใจว่าทุกอย่างจัดการเรียบร้อยแล้วก่อนจะกลับขึ้นรถและออกจากพื้นที่โดยไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในคืนนั้นเขาแอบเล่าให้คนในแก๊งฟังด้วยความภาคภูมิใจว่าตำรวจอินเดียที่ทำงานแบบขอไปทีไม่มีทางหาศพเจอได้แน่นอนเพราะจระเข้ในคลองฮาซาร่ากินแม้กระทั่งกระดูกจนไม่เหลือซากให้ชันสูตรเขาเริ่มบันทึกจำนวนครั้งที่มาที่คลองแห่งนี้ด้วยสัญลักษณ์ลับในสมุดส่วนตัวที่มีเพียงเขาเท่านั้นที่รู้ความหมายทุกขีดที่เพิ่มขึ้นในสมุดนั้นทำให้เขารู้สึกว่าตัวเองกำลังคุมเกมอยู่ทั้งหมดความตายที่เกิดขึ้นซ้ำๆทำให้เดเวนเดอร์เริ่มชินชาจนน่าสยดสยองหลังจากที่เขาและราจัวเสร็จสิ้นภารกิจที่ริมคลองในแต่ละคืนเดเวนเดอร์จะขับรถกลับบ้านและเข้านอนหลับพักผ่อนได้อย่างสนิทใจเหมือนกับคนที่เพิ่งเสร็จงานธรรมดาสักชิ้นหนึ่งความเป็นหมอที่เคยดูแลชีวิตคนได้หายไปจนหมดสิ้นเหลือเพียงฆาตกรเลือดเย็นที่มองว่าการกำจัดเพื่อนมนุษย์เป็นเพียงขั้นตอนหนึ่งในการประกอบธุรกิจเท่านั้นเดเวนเดอร์เริ่มออกล่าเหยื่อรายใหม่โดยภาพลักษณ์ของคุณหมอที่ดูภูมิฐานน่าเชื่อถือเขาเดินไปตามสถานีขนส่งและจุดจอดรถแท็กซี่ที่พลุกพล่านและเลือกเป้าหมายที่จอดรถรออยู่ในมุมอับสายตาหรือถนนที่ไม่มีคนมากนักเขาจ้องมองคนขับที่ดูเหนื่อยล้าแต่แววตามีความต้องการเงินแล้วจึงเดินเข้าไปทักทายด้วยน้ำเสียงที่สุภาพเขาเสนอเงินค่าจ้างที่สูงมากจนคนขับแท็กซี่แทบจะไม่มีทางปฏิเสธได้มันคือราคาที่มากกว่ารายได้ทั้งสัปดาห์รวมกันด้วยซ้ำพอเห็นคนขับเริ่มมีอาการลังเลเขาก็จะแซงทำเป็นกังวลบอกว่าญาติสนิทที่ต่างจังหวัดป่วยหนักจนอาจจะไม่รอดชีวิตและเขาต้องรีบไปหาให้เร็วที่สุดความใจดีบวกกับความเห็นใจในฐานะเพื่อนมนุษย์ทำให้คนขับยอมขับรถเพื่อไปส่งเขาโดยหารู้ไม่ว่านั่นคือกับดักที่จะพาไปสู่ความตายที่กำลังรออยู่ข้างหน้าระหว่างทางที่รถมุ่งหน้าออกสู่ถนนเปลี่ยวที่ห่างไกลจากตัวเมืองเดเวนเดอร์พยายามทำตัวเป็นผู้โดยสารที่ใจดีเขาชวนคนขับคุยเรื่องสัพเพเหระถามถึงครอบครัวลูกเมียรายได้บางครั้งเขาถึงกับแสดงความเห็นใจในชีวิตที่ลำบากของคนขับอย่างจริงจังก่อนจะหยิบขวดเครื่องดื่มที่เขาเตรียมมาจากบ้านยื่นให้ด้วยรอยยิ้มอบอุ่นบอกว่าซื้อมาฝากเพราะเห็นว่าขับรถมาไกลคนขับส่วนใหญ่รับโดยไม่ระแวงเพราะชายที่นั่งอยู่เบาะหลังนั้นดูเหมือนคุณหมอใจดีทุกอย่างไม่มีใครสักคนที่รู้ว่าในเครื่องดื่มนั้นมียานอนหลับชนิดรุนแรงละลายอยู่เดเวนเดอร์นั่งรออย่างใจเย็นสังเกตผ่านกระจกมองหลังตลอดเวลารอดูว่ายาจะเริ่มออกฤทธิ์เมื่อไหร่จนกระทั่งเห็นคนขับเริ่มสลืมสลือตาเริ่มลอยศีรษะเริ่มสายไปมาอย่างควบคุมไม่ได้เขาจึงบอกให้จอดรถข้างทางแกล้งทำทีจะลงไปปัสสาวะทันทีที่รถหยุดและเหยื่อไม่มีแรงแม้แต่จะยกแขนขึ้นป้องกันตัวเดเวนเดอร์ก็เปลี่ยนสภาพจากหมอผู้แสนใจดีกลายเป็นเพชฌฆาตในเสี้ยววินาทีเขาพุ่งจากเบาะหลังแล้วใช้เชือกที่เตรียมมาคล้องเข้าที่คอของเหยื่อแล้วออกแรงกระชากสุดแรงคนขับที่แทบหมดสติอยู่แล้วไม่มีแรงจะส่งเสียงร้องได้แต่กระตุกอยู่ไม่กี่ครั้งก่อนที่ทุกอย่างจะเงียบสนิทเดเวนเดอร์นั่งนิ่งอยู่กับร่างไร้วิญญาณในรถคันนั้นสักครู่ก่อนจะขับรถมุ่งหน้าไปยังจุดหมายแรกนั่นคือคลองฮาซาร่าเพื่อส่งมอบร่างของเหยื่อให้จระเข้คู่หูจัดการตามธรรมเนียมเมื่อแน่ใจว่าหลักฐานชิ้นสำคัญถูกกลืนกินหายไปในความมืดปลายทางต่อไปของรถเปล่าคันนั้นจึงมุ่งหน้าไปที่โรงงานชำแหละรถลับที่ราจัวเตรียมไว้
ราจัวจะรอรับอยู่ที่โรงงานพร้อมกับลูกน้องอีก 2-3 คนที่รู้หน้าที่ของตัวเองดีทันทีที่รถเทียบเข้ามาทุกคนก็ลงมือพร้อมกันโดยไม่ต้องออกคำสั่งลูกน้องเริ่มถอดชิ้นส่วนรถออกเป็นชิ้นๆอย่างรวดเร็วส่วนเดเวนเดอร์จะเดินคุมงานอย่างใกล้ชิดและกำชับให้ใช้เครื่องเจียขูดหมายเลขตัวถังและหมายเลขเครื่องยนต์ทิ้งจนเรียบเนียนไม่เหลือร่องรอยเดิมชิ้นส่วนทุกอย่างถูกคัดแยกเพื่อเตรียมส่งขายเป็นอะไหล่มือสองที่ไม่มีใครระบุที่มาได้หน้าที่ขายของในตลาดมืดตกเป็นของราจัวเกือบทั้งหมดเขารู้จักเครือข่ายรับซื้อของโจรในเมืองมีรักและเมืองใกล้เคียงเป็นอย่างดีรู้ว่าต้องคุยกับใครจ่ายค่าปิดปากเท่าไหร่และส่งของไปทางไหนถึงจะปลอดภัยที่สุดรถทั้งคันที่เคยเป็นเครื่องมือทำมาหากินของคนคนหนึ่งจะถูกแปลงเป็นเงินสดในราคาเพียง 25,000 รูปีต่อคันตัวเลขที่ฟังดูน้อยนิดเมื่อเทียบกับชีวิตที่ต้องสูญเสียไปแต่สำหรับเดเวนเดอร์แล้วมันคือรายได้ที่ไม่ต้องลงทุนอะไรมากนักการฆ่าคนเพื่อชิงรถยนต์เป็นกิจวัตรที่เดเวนเดอร์และราจัวจัดการร่วมกันอย่างเป็นระบบเขาเริ่มวางตารางเวลาการสังหารให้สัมพันธ์กับความต้องการของกลุ่มรับซื้อในตลาดมืดที่ราจัวดูแลอยู่สัปดาห์ไหนมีความต้องการอะไหล่มากเดเวนเดอร์ก็จะออกล่าบ่อยขึ้นเขาจัดระเบียบเส้นทางจากเมืองหนึ่งไปอีกเมืองหนึ่งทันทีเพื่อหลอกให้ตำรวจสืบหาความเชื่อมโยงได้ยากขึ้นสำหรับเขาแล้วชีวิตของคนขับแท็กซี่เหล่านั้นไม่ได้มีค่าไปมากกว่าอะไหล่รถยนต์ที่ราจัวกำลังต่อรองราคาอยู่กับพ่อค้าในตลาดมืดและเขาก็วางแผนเพื่อเริ่มวงจรการฆ่าครั้งต่อไปทันทีที่รถคันก่อนถูกชำแหละออกจนเกลี้ยงเดเวนเดอร์กลับถึงบ้านด้วยท่าทางของหัวหน้าครอบครัวที่เหน็ดเหนื่อยจากการทำงานหนักมาทั้งวันก่อนจะเดินเข้าไปโอบกอดลูกๆของเขารอยยิ้มที่เขาแสดงออกมานั้นดูอบอุ่นและจริงใจเสียจนไม่มีใครในบ้านระแคะระคายถึงความอำมหิตที่ซ่อนอยู่ของเขาเขานำเงินสดที่ได้มาจากการขายอวัยวะและขายชิ้นส่วนรถแท็กซี่มอบให้ภรรยาแล้วบอกว่านี่เป็นกำไรจากการขยายธุรกิจคลินิกก่อนจะหยิบกล่องอัญมณีราคาแพงและเสื้อผ้าแบรนด์เนมกอกมาแจกจ่ายให้ทุกคนเหมือนเป็นของขวัญตอบแทนความรักในขณะที่ลูกๆตื่นเต้นกับของเล่นชิ้นใหม่ความลับของเขาคือห้องทำงานส่วนตัวที่เขาติดตั้งกลอนหนาแน่นและสั่งห้ามทุกคนเข้าใกล้เด็ดขาดเขาบอกครอบครัวว่ามันเป็นห้องเก็บสารเคมีอันตรายแต่ความจริงมันคือที่เก็บรวบรวมหลักฐานการตายที่เขายังทำลายไม่หมดเขาใช้เวลาในนั้นหลายชั่วโมงเพื่อเสพความสำเร็จและวางแผนสังหารครั้งต่อไปเพื่อสร้างเกราะกำบังทางสังคมให้แข็งแกร่งที่สุดเดเวนเดอร์ใช้ภาพลักษณ์ของความเป็นหมอที่เขาสร้างมาตลอดชีวิตให้เป็นประโยชน์อย่างเต็มที่เขาออกมาช่วยเหลือคนในชุมชนอยู่เสมอไม่ว่าจะเป็นการรักษาคนไข้ยากจนโดยไม่คิดเงินการให้คำปรึกษาด้านสุขภาพแก่ชาวบ้านที่เข้าไม่ถึงโรงพยาบาลหรือการเดินเข้าหาคนในพื้นที่ด้วยท่าทีที่อบอุ่นและพูดจาไพเราะจนคนในชุมชนนับถือเขาในฐานะหมอผู้มีเมตตาที่หาได้ยากภาพลักษณ์นั้นทำงานได้ดีกว่าที่เขาคาดไว้เมื่อไรก็ตามที่มีข่าวคดีฆาตกรรมคนขับแท็กซี่แพร่ออกมาคนในชุมชนกลับจะเป็นกลุ่มแรกที่ยืนยันว่าหมอเดเวนเดอร์ไม่มีทางทำเรื่องแบบนั้นได้แน่นอนภายใต้หน้ากากของผู้ใจบุญความหวาดระแวงก็เริ่มกัดกินจิตใจของเขาจนเขาแทบจะกลายเป็นคนวิกลจริตที่ควบคุมตัวเองไม่ได้ทุกครั้งที่เสียงไซเรนจากรถตำรวจผ่านถนนหน้าบ้านเขาก็จะเกิดอาการวิตกกังวลคิดว่าคนเดินถนนทุกคนเป็นสายลับของตำรวจที่ปลอมตัวมาเฝ้าดูเขาความกังวลทำให้เขาตัดสินใจเปลี่ยนบ้านให้เป็นป้อมปราการด้วยการสั่งช่างมาติดตั้งระบบล็อกหนาแน่นถึง4ชั้นในทุกประตูทางเข้าและตรวจสอบความแข็งแรงของเหล็กดัดหน้าต่างทุกบานจนเข้าขั้นหมกมุ่นและเขามักจะพกอาวุธติดตัวตลอดเวลาแม้ในยามอาบน้ำหรือเข้านอนกลายเป็นนิสัยใหม่ที่เขาขาดไม่ได้เพราะเขารู้สึกว่าอันตรายกำลังคืบคลานเข้ามาใกล้ขึ้นทุกทีเมื่อเริ่มมีคนในพื้นที่บางคนตั้งข้อสังเกตเกี่ยวกับแหล่งที่มาของเงินสดจำนวนมหาศาลหรือเริ่มตั้งคำถามเกี่ยวกับขบวนการรถมือสองที่ดูผิดปกติเดเวนเดอร์จะจัดการปัญหานั้นโดยเชิญคนเหล่านั้นมานั่งคุยด้วยท่าทีที่สงบและน่าเชื่อถือพร้อมอธิบายด้วยเหตุผลทางธุรกิจที่ปั้นแต่งขึ้นมาอย่างแยบยลจนฝ่ายตรงข้ามต้องยอมเชื่อแต่ถ้าเป็นลูกน้องหรือพนักงานในโรงงานที่เริ่มรู้มากเกินไปเขาจะเปลี่ยนวิธีการจากการเจรจาเป็นการข่มขู่และคุกคามชีวิตโดยตรงจนพนักงานเหล่านั้นต้องยอมปิดปากเงียบด้วยความหวาดกลัวอย่างไรก็ตามเมื่อเขาสัมผัสได้ว่าสถานการณ์เริ่มเยอะเกินกว่าที่จะควบคุมได้หรือเมื่อมีตำรวจเริ่มป้วนเปี้ยนเข้ามาถามในละแวกบ้าน
สัญชาตญาณสัตว์ป่าของเขาจะสั่งให้ทำลายความสัมพันธ์ทั้งหมดทิ้งทันที เขาจะไม่ลังเลที่จะสั่งให้ครอบครัวเก็บกระเป๋าและรีบย้ายหนีไปกบดานในเมืองอื่น การเปลี่ยนที่อยู่และชื่อปลอมกลายเป็นยุทธวิธีหลักที่เขาใช้ในการล้างไพ่เพื่อเริ่มเกมล่าครั้งใหม่ เขาไม่เคยมีความผูกพันกับสถานที่ใดๆเพราะสำหรับเขาทุกที่คือสนามล่า ครั้งนี้ที่กูกล่าวคือจุดหมายใหม่เมืองที่คนแปลกหน้าเดินปะปนกันและไม่มีใครสนใจว่าเพื่อนบ้านชื่ออะไรหรือมาจากไหนเดเวนเดอร์ไม่ได้สร้างฐานถาวรหรือผูกมัดตัวเองกับที่ใดที่หนึ่งเขาใช้บุคลิกความเป็นหมอที่สั่งสมมาตลอดชีวิตเป็นบัตรผ่านที่ทรงพลังที่สุดชายที่แต่งตัวดีพูดจาฉะฉานและแนะนำตัวเป็นแพทย์ที่ต้องเดินทางบ่อยเพราะงานคือคนที่ไม่มีใครตั้งคำถามเขาออกล่าจากคิวรถแท็กซี่หน้าสถานีและย่านที่คนพลุกพล่านเช่นกูกาวเดลีบางครั้งก็เมืองเล็กๆระหว่างสองจังหวัดแต่ทุกครั้งจบลงที่เส้นทางเดิมคือถนนเปลี่ยวเชือกเส้นเดิมและคลองฮาซาร่าที่รอรับทุกอย่างไว้ในความมืดเขาเปลี่ยนเส้นทางและจุดรับเหยื่อให้แตกต่างออกไปทุกครั้งเพื่อไม่ให้มีรูปแบบที่ตำรวจสังเกตเห็นได้ความอำมหิตของเขาในตอนนี้ไม่ได้เกิดจากความจำเป็นอีกต่อไปมันกลายเป็นความคุ้นชินที่ทำซ้ำได้โดยไม่ต้องคิดมากราจัวยังคงเป็นฟันเฟืองสำคัญที่ขาดไม่ได้ในช่วงนี้เขาคอยประสานงานด้านการจัดการรถและติดต่อกับเครือข่ายรับซื้อในตลาดมืดแถบเมืองมีรัตและฮัตทารัสในรัฐอุตรประเทศเมื่อเดเวนเดอร์ส่งสัญญาณว่ามีของใหม่ราจัวจะจัดการทุกอย่างตั้งแต่รับรถที่โรงงานชำแหละไปจนถึงส่งมอบให้กับผู้รับซื้อในทันทีทั้งสองคนทำงานเป็นระบบต่างฝ่ายต่างรู้หน้าที่และขอบเขตของตัวเองดีชีวิตนอกเวลาล่าของเดเวนเดอร์ในช่วงนี้ดูปกติมากเขายังคงรักษาบทบาทพ่อและสามีที่กลับบ้านพร้อมของฝากและรอยยิ้มแต่ความย่ามใจที่สะสมมาจากการลอยนวลมาได้นานเริ่มทำให้เขาเปลี่ยนไปในแบบที่อันตรายเขาเริ่มละเลยขั้นตอนที่เคยทำอย่างละเอียดในช่วงแรกๆการตรวจสอบรถก่อนส่งมอบที่เคยเข้มงวดเริ่มละหลวมลงการขูดลบหมายเลขตัวถังที่เคยทำจนเรียบเนียนสนิทเริ่มทำแบบขอไปทีเขาบอกกับตัวเองว่าเครือข่ายที่เขาสร้างมาแข็งแกร่งพอแล้วเงินสินบนที่จ่ายออกไปมากพอแล้วและตำรวจท้องถิ่นที่รู้จักเขาดีพอแล้วปี 2004 ตลาดมืดในแถบอุตรประเทศเริ่มมีความต้องการรถอเนกประสงค์ขนาดใหญ่สูงขึ้นอย่างเห็นได้ชัดโดยเฉพาะรถทาท่าซูโม่ที่ราคาขายต่อในตลาดมืดสูงกว่ารถเก๋งทั่วไปเกือบ2 เท่าราจัวเริ่มส่งสัญญาณมาว่ามีคนรอรับและจ่ายได้ดีกว่าเดิมพอเดเวนเดอร์รับรู้ข้อมูลนั้นแล้วเริ่มออกล่าด้วยเป้าหมายที่ชัดเจนกว่าเดิมคราวนี้เขาไม่ได้เดินสำรวจคิวรถแบบสุนอีกต่อไปแต่มองหาเฉพาะรถที่มีตัวถังสีเข้มและขนาดใหญ่จอดรออยู่นาเรศเวอร์มาคนขับรถหนุ่มวัย30ต้นๆกำลังจอดรอผู้โดยสารอยู่ที่คิวรถในย่านกูกาวด้วยความหวังว่าจะได้ลูกค้าทริปไกลที่จ่ายดีรถทาท่าซูโม่สีเข้มของเขาจอดอยู่อย่างโดดเด่นเดเวนเดอร์จึงรีบเดินเข้ามาด้วยมาดคุณหมอที่สุขุมและน่าเชื่อถือเหมือนเช่นเคยเขาว่าจ้างให้นาเรศขับรถไปส่งที่เมืองอาลีการโดยเสนอค่าจ้างที่สูงลิ่วจนนาเรศรีบตอบตกลงทันทีโดยไม่ลังเลถนนสายกูกาวโสนาในยามค่ำคืนมืดและเงียบกว่าที่นาเรศคุ้นเคยเดเวนเดอร์นั่งเบาะหลังพูดคุยอย่างเป็นกันเองถามถึงครอบครัวและรายได้ด้วยท่าทีที่ดูห่วงใยอย่างจริงจังก่อนจะแนะนำให้จอดพักดื่มชาที่ร้านข้างทางเพราะเห็นว่าขับมานานแล้วเดเวนเดอร์สั่งชา2 แก้วและอาศัยจังหวะที่นาเรศเหลียวมองออกไปนอกหน้าต่างเพื่อแอบผสมยาสลบฤทธิ์แรงลงในแก้วของเหยื่อเมื่อรถออกวิ่งต่อได้ไม่ถึง10 กิโลเมตรฤทธิ์ยาก็เริ่มออกอาการนาเรศเริ่มรู้สึกว่าตาพร่าและศีรษะหนักขึ้นผิดปกติเขาพยายามบังคับพวงมาลัยให้อยู่ในเส้นทางแต่แรงในมือเริ่มหายไปอย่างรวดเร็วเดเวนเดอร์นั่งสังเกตอย่างใจเย็นผ่านกระจกมองหลังรอจังหวะที่เขาทำซ้ำมาจนชำนาญเมื่อรถเริ่มสายและนาเรศไม่มีแรงพอจะประคองตัวได้เดเวนเดอร์จึงบอกให้จอดข้างทางโดยอ้างว่าจะลงไปปัสสาวะทันทีที่รถหยุดนิ่งเขาหยิบเชือกที่พับรอไว้ในกระเป๋าและพุ่งจากเบาะหลังในจังหวะเดียวนาเรศดิ้นรนด้วยสัญชาตญาณสุดท้ายของร่างกายที่แทบไม่มีแรงเหลือมือทั้ง2 ข้างพยายามดึงเชือกออกจากลำคอแต่นิ้วที่อ่อนล้าจากฤทธิ์ยาไม่อาจทำอะไรได้มากกว่าการตะเกียกตะกายในอากาศ
เดเวนเดอร์กดและดึงเชือกให้แน่นขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งการดิ้นรนทุกอย่างสิ้นสุดลงในที่สุดเขานำร่างของนาเรศใส่ไว้เบาะหลังก่อนจะขับรถมุ่งหน้าไปยังคลองฮาซาราหลังจากจัดการกับนาเรศเสร็จสิ้นแล้วเขามุ่งหน้าต่อไปยังฟาริดาบาดในวันถัดมาเพื่อล่าเหยื่อรายต่อไปทันทีคามานสิงห์คนขับแท็กซี่ที่ไม่รู้เลยว่าชายที่เดินเข้ามาจ้างเขาในวันนั้นเพิ่งปลิดชีพคนไปเมื่อคืนก่อนเดเวนเดอร์ใช้วิธีการเดิมทุกขั้นตอนบุคลิกเดิมข้ออ้างเดิมและผลลัพธ์ก็เป็นเช่นเดิมเสมอคามานสิ้นใจบนถนนเปลี่ยวและร่างของเขาถูกทิ้งห่างออกไปจากตัวเมืองการลงมือสังหารติดต่อกันในเวลาไล่เลี่ยกันนี้สิ่งที่แตกต่างไปในครั้งนี้คือความประมาทที่เริ่มก่อตัวขึ้นอย่างเงียบๆหลังจากจัดการกับศพของทั้งสองคนแล้วเดเวนเดอร์รีบนำรถทาท่าซูโม่ของนาเรศและรถแท็กซี่ของคามานไปขายต่อในตลาดมืดที่ฮาทรัสและเมืองใกล้เคียงทันทีแต่ครั้งนี้เขาไม่ได้ขูดลบหมายเลขตัวถังให้เนียนสนิทเหมือนที่เคยทำอย่างพิถีพิถันในช่วงแรกๆและที่ร้ายแรงที่สุดคือเขาปล่อยให้เอกสารสำคัญของรถและของใช้ส่วนตัวเล็กๆน้อยๆของนาเรศติดค้างอยู่ในรถโดยไม่รู้ตัวด้วยความมั่นใจผิดๆว่าเงินสินบนที่เขาจ่ายออกไปจะช่วยปิดตาทุกคนได้ตลอดไปแต่การตายของนาเรศและคามานไม่ได้เงียบหายไปอย่างที่เขาคิดครอบครัวของทั้งสองไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตาเมื่อเสาหลักของบ้านหายตัวไปพร้อมรถโดยไม่มีวี่แววใดๆพวกเขาเดินเข้าออกสถานีตำรวจและกดดันเจ้าหน้าที่อย่างไม่ลดละเอกสารรถที่เดเวนเดอร์ทิ้งไว้อย่างไม่ระวังนั้นกำลังนับถอยหลังรอวันทำงานร่องรอยที่เขาคิดว่าจมหายไปกับสายน้ำในคลองฮาซาราแล้วกลับเริ่มปรากฏชัดขึ้นในรูปแบบของหลักฐานทางวัตถุที่จับต้องได้และครั้งนี้ไม่มีเงินก้อนไหนมากพอที่จะซื้อมันกลับคืนมาได้อีกแล้วรายงานคนหายที่กองสุมอยู่ที่สถานีตำรวจทั่วเดลีฮาริยานาราชสถานและอุตรประเทศนั้นไม่ได้ดูผิดปกติอะไรคนขับแท็กซี่หายเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้บางคนทิ้งครอบครัวหนีหนี้บางคนย้ายไปทำงานเมืองอื่นโดยไม่บอกใครตำรวจท้องถิ่นจัดการแต่ละคดีแยกกันโดยไม่มีใครเห็นภาพรวมว่ากำลังเกิดอะไรขึ้นจนกระทั่งครอบครัวของนาเรศเวอร์มาไม่ยอมรับคำตอบที่ว่ากำลังสืบสวนอยู่แม่ของนาเรศเดินเข้าสถานีตำรวจกูกาวเกือบทุกสัปดาห์เธอนำรูปถ่ายลูกชายและเลขทะเบียนรถทาทาซูโม่ไปยื่นให้เจ้าหน้าที่ทุกนายที่เธอเข้าถึงได้เธอบอกว่าลูกชายรับผู้โดยสารคนสุดท้ายที่อ้างว่าเป็นหมอและต้องการไปอาลีการก่อนจะหายไปพร้อมรถโดยไม่มีวี่แววส่วนครอบครัวของคามานสิงห์ก็ทำแบบเดียวกันในฝั่งฟาริดาบาดต่างฝ่ายต่างกดดันและร้องเรียนจนเจ้าหน้าที่ระดับสูงเริ่มสั่งให้ทบทวนคดีที่ค้างอยู่ทั้งหมดจุดที่ทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนไปคือเมื่อนักสืบที่ได้รับมอบหมายให้สืบคดีนาเรศเริ่มตามรอยทะเบียนรถทาทาซูโม่เข้าไปในเครือข่ายตลาดมืดแถบฮาทรัสเขาพบรถที่ผ่านการเปลี่ยนมือมาแล้วหลายทอดแต่ยังทิ้งร่องรอยให้แกะรอยได้เมื่อตรวจสอบรถอย่างละเอียดก็พบเอกสารและของใช้ส่วนตัวชิ้นเล็กๆที่ตกค้างอยู่ในซอกเบาะและช่องเก็บของสิ่งที่เดเวนเดอร์มองข้ามไปด้วยความประมาทกลายเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญที่นำตำรวจไปสู่เส้นทางที่เขาคิดว่าจัดการไปนานแล้วขณะที่ตามรอยรถอยู่นั้นนักสืบอีกชุดหนึ่งกำลังรวบรวมคำให้การจากพยานตามจุดจอดรถแท็กซี่และสถานีขนส่งในหลายจังหวัดพยานหลายรายจำได้ว่าเคยเห็นชายวัยกลางคนที่แต่งตัวดีพูดจาฉาฉานและมักแนะนำตัวเป็นแพทย์วนเวียนอยู่ตามคิวรถบ่อยผิดปกติก่อนที่คนขับบางรายจะหายตัวไปคำบอกเล่าที่ต่างกันเล็กน้อยแต่มีแก่นเดียวกันเหล่านั้นถูกนำมาประกอบกันจนได้ภาพร่างใบหน้าที่ชัดพอจะนำไปทำประกาศจับก่อนจะกระจายออกไปตามสถานีตำรวจอู่แท็กซี่และจุดจอดรถทั่วทั้ง4รัฐในเวลาเดียวกันนั้นหน่วยสืบสวนคดีค้าอวัยวะที่กูกาวกำลังทำงานคู่ขนานอยู่โดยไม่รู้ว่าเชื่อมกับคดีฆาตกรรมแท็กซี่พวกเขาสืบเครือข่ายค้าอวัยวะมนุษย์ที่แผ่ขยายจากกูกาวไปหลายรัฐและชื่อของนายหน้าคนหนึ่งเริ่มผุดขึ้นซ้ำๆในคำให้การของผู้เสียหายชายที่ใช้ใบปริญญาแพทย์อายุรเวทเป็นเครื่องมือเจรจาและมีคลินิกเก่าอยู่ที่บันดิกุยในรัฐราชสถานวันที่นักสืบ2ชุดนั้นนำข้อมูลมาเปรียบกันและพบว่ากำลังตามล่าคนเดียวกันและเริ่มทำงานอย่างเร่งด่วนชื่อของเดเวนเดอร์ชามาถูกเขียนขึ้นบนกระดานในห้องสืบสวนเป็นครั้งแรกพร้อมกับเส้นที่ลากเชื่อมไปยังคดีค้าอวัยวะไตคดีฆาตกรรมคนขับแท็กซี่คลินิกเถื่อนที่บันดิกุยและคดีรถทาทาซูโม่ที่หายไปพร้อมเจ้าของภาพที่ปรากฏออกมานั้นใหญ่กว่าที่ใครในห้องนั้นคาดไว้มากตำรวจเริ่มปิดวงล้อมอย่างเงียบๆโดยไม่ให้ข่าวออกไปเพราะพวกเขารู้ดีว่าชายที่อยู่ปลายเส้นทางนั้นคือคนที่ระแวงภัยตลอดเวลาและพร้อมจะหายตัวไปได้ทุกเมื่อหากรู้สึกว่ามีอันตรายเข้ามาใกล้
พวกเขาเฝ้าซุ่มดูพฤติกรรมของชายในบ้านพักหลังนั้นอยู่หลายชั่วโมงเห็นความเคลื่อนไหวที่ผิดปกติและการใช้ชีวิตที่ดูระแวดระวังอยู่ตลอดเวลาหัวหน้าชุดจับกุมสั่งให้ทุกคนเตรียมพร้อมอาวุธและชุดป้องกันครบมือโดยรอจังหวะที่เหมาะสมที่สุดคือในช่วงรุ่งสางที่บรรยากาศรอบข้างเงียบสงัดและคนร้ายกำลังหลับสนิทเพื่อป้องกันการขัดขืนหรือการทำลายหลักฐานสำคัญที่อาจซ่อนอยู่ในบ้านในช่วงเช้ามืดของเดือนกุมภาพันธ์ปี 2004 เสียงพังประตูดังสนั่นตัวบ้านทำให้เดเวนเดอร์ที่กำลังหลับสะดุ้งสุดตัวทันทีที่เขาเห็นเงามืดของกลุ่มชายชะกันบุกเข้ามาในห้องนอนปฏิกิริยาแรกของเขาไม่ใช่การชูมือยอมแพ้แต่เขากลับพุ่งไปยังทางหนีด้านหลังบ้านทว่าเจ้าหน้าที่ที่เตรียมพร้อมอยู่แล้วโถมเข้าใส่ตัวเขาและล็อกกุญแจมืออย่างแน่นหนาเมื่อถูกนำตัวออกมานอกบ้านเพื่อนบ้านที่ทยอยเปิดประตูออกมาดูต่างตกตะลึงจนพูดไม่ออกเมื่อชายที่พวกเขาเคยนับถือว่าเป็นคุณหมอผู้มีเมตตากลับถูกตำรวจลากไปเหมือนอาชญากรร้ายแรงหลังจากควบคุมตัวได้ที่กูกาวตำรวจไม่ได้หยุดแค่นั้นพวกเขาคุมตัวเดเวนเดอร์เดินทางต่อไปยังคลินิกในเมืองบัลลัพพการทันทีเมื่อเจ้าหน้าที่งัดประตูเข้าไปภายในอาคารที่ดูภายนอกเหมือนคลินิกทั่วไปพวกเขาต้องตะลึงกับสิ่งที่พบภายในห้องตรวจที่สกปรกและอับชื้นเต็มไปด้วยถังแก๊สที่ใช้ดมยาสลบและเตียงผ่าตัดเก่าๆที่มีคราบเลือดแห้งกรังติดอยู่ตามขอบในตู้เก็บของพบเครื่องมือผ่าตัดจำนวนมากที่ไม่ได้มาตรฐานทั้งมีดหมอครีมคีบและเลื่อยตัดกระดูกนอกจากนี้ยังพบสมุดบันทึกรายชื่อคนไข้ที่มาปลูกถ่ายไตรเถื่อนนับร้อยรายซุกซ่อนอยู่ในลิ้นชักหลักฐานทั้งหมดมัดตัวเขาได้อย่างแน่นหนาว่าสถานที่แห่งนี้คือโรงงานนรกที่ใช้ชำแหละอวัยวะมนุษย์การสอบสวนผ่านไปยาวนานนับ10 ชั่วโมงเดเวนเดอร์นิ่งเงียบโดยไม่ยอมปริปากพูดไม่ว่าพนักงานสอบสวนจะใช้วิธีใดก็ตามจนกระทั่งเจ้าหน้าที่เริ่มนำหลักฐานเชื่อมโยงรถแท็กซี่ที่ถูกโจรกรรมและรายชื่อผู้สูญหายให้เขาดูเขาหัวเราะและบอกว่าพวกคุณกำลังเสียเวลาเพราะไม่มีทางที่จะหาหลักฐานการตายเจอหรอกแต่แล้วเขาก็เริ่มพรั่งพรูความจริงออกมาราวกับเป็นเรื่องสนุกเขาเล่ารายละเอียดการฆ่าคนขับแท็กซี่ทีละคนและจำนวนเหยื่อที่เขาสารภาพพุ่งสูงเกิน50 รายตำรวจควบคุมเขาออกไปยังสะพานข้ามคลองหาซาร่าเพื่อนำชี้จุดทิ้งศพเดเวนเดอร์ยืนอยู่บนขอบสะพานและชี้มือไปยังจุดที่กระแสน้ำวนบอกอย่างละเอียดว่าเขาโยนร่างของเหยื่อลงไปอย่างไรและรอดูจระเข้รุมถึงจนไม่เหลือชิ้นดีเขาโอ้อวดว่าต่อให้งมหาให้ตายก็ไม่มีวันพบกระดูกสักชิ้นทุกคำพูดที่หลุดออกมาเต็มไปด้วยความภาคภูมิใจในความเหี้ยมโหดของตัวเองและกระบวนการยุติธรรมก็เริ่มทำงานคดีแรกที่ศาลมีคำตัดสินคือคดีของคามานสิงห์ที่ศาลเมืองฟาริดาบาดกระบวนการยุติธรรมได้พิจารณามาอย่างยาวนานและในวันที่13 มีนาคมปี 2007 ศาลมีคำตัดสินว่าเดเวนเดอร์มีความผิดฐานฆาตกรรมและตัดสินจำคุกตลอดชีวิตและคดีของนาเรสเวอร์มาที่ศาลกูกาวพิจารณาอยู่นั้นมีน้ำหนักหลักฐานที่หนักแน่นกว่าและโหดร้ายกว่าและในวันที่16 พฤษภาคมปี 2008 ศาลมีคำตัดสินขั้นสุดท้ายโทษที่ออกมาไม่ใช่จำคุกตลอดชีวิตอีกต่อไปแต่คือโทษประหารชีวิตแม้ภายหลังโทษจะถูกลดหย่อนเหลือจำคุกตลอดชีวิตรวมถึงในคดีอื่นๆรวม7 คดีแต่ถ้อยคำของผู้พิพากษาในวันนั้นไม่ได้เป็นเพียงการอ่านคำตัดสินตามขั้นตอนเขาพูดถึงความอำมหิตของเดเวนเดอร์ด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือจากความโกรธแค้นบรรยายว่าชายที่นั่งอยู่ตรงหน้าคือสิ่งที่น่าละอายที่สุดที่วิชาชีพแพทย์เคยผลิตออกมาและตั้งคำถามต่อสังคมว่าระบบที่ปล่อยให้มนุษย์คนหนึ่งทำสิ่งเหล่านี้ได้มานานขนาดนี้บกพร่องตรงไหนแต่เมื่อคำว่าจำคุกตลอดชีวิตดังออกมาแทนที่จะเป็นประหารชีวิตในหลายคดีเสียงโห่ร้องและความไม่พอใจดังขึ้นทันทีจากฝั่งครอบครัวเหยื่อที่รอคำตัดสินมานานหลายปีและบริเวณหน้าศาลมีผู้ประท้วงถือป้ายเรียกร้องให้รับโทษประหารชีวิตสื่อมวลชนรายงานคดีนี้อย่างต่อเนื่องและตั้งคำถามถึงความเหมาะสมของระบบยุติธรรมที่ให้โทษจำคุกตลอดชีวิตแก่ฆาตกรที่สารภาพว่าฆ่าคนมากกว่า50 รายหลังจากถูกส่งตัวเข้าเรือนจำเพื่อรับโทษตามคำพิพากษาเดเวนเดอร์ถูกแยกขังเดี่ยวเนื่องจากชื่อเสียงความโหดเหี้ยมของเขาทำให้เจ้าหน้าที่กังวลทั้งเรื่องความปลอดภัยของนักโทษคนอื่นและตัวเขาเองภายในพื้นที่แคบๆนั้นเขาใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการอ่านหนังสือและวิเคราะห์ข้อกฎหมายในบันทึกที่เขาเขียนขึ้นเอง
เขามองหาช่องโหว่ในกระบวนการยุติธรรมและยังคงมั่นใจในสติปัญญาของตัวเองว่าจะสามารถเอาชนะระบบได้อีกครั้งความเชื่อมั่นนั้นไม่ได้จางหายไปแต่น้อยแม้จะถูกล้อมรอบด้วยกำแพงและลูกกรงที่หนาแน่นแต่เขายังคงรอจังหวะอยู่เสมอเพราะสำหรับเดเวนเดอร์ชามาการรอคือสิ่งที่เขาทำได้ดีที่สุดเสมอมาเดเวนเดอร์ใช้เวลา10 กว่าปีในเรือนจำสลับกันระหว่างเรือนจำกลางชัยปุระในรัฐราชสถานและเรือนจำติฮาในกรุงเดลีไม่ว่าจะถูกย้ายไปที่ไหนเขาก็ทำสิ่งเดียวกันคือศึกษาระบบที่คุมขังเขาอยู่อย่างละเอียดเหมือนกับที่เขาเคยศึกษาเส้นทางก่อนออกล่าเหยื่อเขาสังเกตพฤติกรรมของเจ้าหน้าที่แต่ละคนรู้ว่าใครอ่อนไหวกับอะไรใครเชื่อคำพูดง่ายและระบบการขอพักโทษทำงานอย่างไรจากนั้นเขาก็เริ่มแสดงบทที่วางแผนไว้อย่างอดทนเขาทำตัวเป็นนักโทษชั้นดีอย่างไม่มีทิฏฐิไม่สร้างปัญหาไม่ท้าทายเจ้าหน้าที่และทำทุกอย่างที่ระบบคาดหวังจากนักโทษที่สำนึกผิดอย่างสมบูรณ์แบบเขาเริ่มบ่นเรื่องสุขภาพที่ทรุดโทรมตามวัยที่มากขึ้นพูดถึงความเจ็บปวดตามข้อและปัญหาหัวใจด้วยสีหน้าที่ดูทรมานอย่างน่าเชื่อถือเดินให้ช้าลงทำตัวให้ดูอ่อนแรงและหมดเรี่ยวแรงจนภาพของชายแก่ที่หมดไฟฝังอยู่ในความทรงจำของเจ้าหน้าที่ที่ดูแลเขาในที่สุดความพยายามก็เป็นผลเมื่อศาลอนุญาตให้เขาพักโทษได้เป็นเวลา20 วันในเดือนมกราคมปี 2020 โดยกำหนดให้กลับเข้าเรือนจำภายในวันที่ 16 กุมภาพันธ์ปี 2020 เขารับเงื่อนไขนั้นด้วยท่าทีของคนที่รู้สึกขอบคุณอย่างจริงใจไม่มีใครสังเกตเห็นสิ่งที่เขากำลังจะวางแผนอยู่นั่นคือสิ่งที่เขากำลังเริ่มนับถอยหลังสู่แผนการที่ร่างเอาไว้ในหัวตลอดเวลาเริ่มทำงานอย่างเป็นขั้นตอนวันที่ออกมาจากเรือนจำเขากลับไปที่อาลีกาและแสดงละครบทใหญ่เป็นพ่อและสามีที่สำนึกผิดในความผิดพลาดในอดีตเขาโอบกอดลูกเมียด้วยความอบอุ่นที่ดูจริงใจพูดถึงอนาคตที่จะเริ่มต้นใหม่และความฝันที่อยากใช้ชีวิตบั้นปลายอย่างสงบกับครอบครัวแต่ในคืนที่ทุกคนในบ้านนอนหลับเดเวนเดอร์จะแอบใช้เวลาติดต่อหาคนรู้จักเก่าจากที่ยังพอเข้าถึงได้เขาต้องการหาที่กบดานใหม่ที่ไม่มีความเชื่อมโยงกับประวัติเดิมของเขาแม้แต่น้อยเขาใช้เวลาช่วงกลางวันนั่งเล่นหน้าบ้านทำตัวเป็นคนแก่ที่รักสงบให้เพื่อนบ้านเห็นในขณะที่ในหัวเขากำลังวางแผนทุกขั้นตอนอย่างละเอียดถี่ถ้วนเขารวบรวมเงินสดที่ซ่อนไว้และเตรียมทุกอย่างในแบบที่ครอบครัวไม่มีใครระแคะระคายเลยว่าการพบกันครั้งนี้คือการอำลาที่แท้จริงเมื่อวันสุดท้ายของการพักโทษมาถึงแทนที่เขาจะเดินทางกลับเรือนจำเขากลับเดินออกจากบ้านไปเฉยๆทิ้งโทรศัพท์มือถือไว้ในถังขยะข้างทางเพื่อตัดสัญญาณที่ตำรวจจะใช้แกะรอยเตรียมเพียงเสื้อผ้าเก่าไม่กี่ชิ้นเพื่อให้ดูเหมือนคนพเนจรทั่วไปที่ไม่มีใครสนใจเขาขึ้นรถเมล์ท้องถิ่นและรถไฟชั้นประหยัดที่ไม่มีการตรวจสอบตัวตนอย่างเข้มงวดเขาใช้ชีวิตแบบคนพเนจรนอนตามศาลาข้างทางและซอกมุมในสถานีขนส่งระหว่างการเดินทางก้าวแรกของการหลบหนีไม่ใช่การหายเข้าป่าหรือข้ามไปยังรัฐห่างไกลทันทีเขาเลือกหลบซ่อนอยู่กับญาติที่โมฮันการ์เด้นในเดลีก่อนใช้ที่พักของคนที่เขาไว้วางใจเป็นจุดพักและรอดูสถานการณ์อย่างใจเย็นเขาสังเกตข่าวการตามล่าจากโทรทัศน์และคอยประเมินว่าตำรวจกำลังเคลื่อนไหวไปทิศทางใดเมื่อแน่ใจว่าพื้นที่เริ่มปลอดภัยพอสมควรแล้วเขาจึงค่อยๆย้ายตัวออกจากโมฮันการ์เด้นและมุ่งหน้าไปยังย่านบาโปรลาในเดลีซึ่งเป็นพื้นที่ที่เขาสำรวจไว้แล้วว่ามีชุมชนหนาแน่นและคนแปลกหน้าย้ายเข้าออกตลอดเวลาโดยไม่มีใครสนใจทันทีที่เดเวนเดอร์ไม่มารายงานตัวตามนัดทางการก็รู้ว่ากำลังเผชิญกับความผิดพลาดที่สุดที่ระบบเคยทำตำรวจราชสถานประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินและออกคำสั่งไล่ล่าทั่วประเทศชุดสืบสวนพิเศษถูกส่งลงพื้นที่กดดันครอบครัวเขาทันทีภรรยาและลูกๆถูกนำตัวเข้าห้องสอบสวนเพื่อรีดหาเบาะแสแต่ความจริงที่น่าเจ็บปวดคือเขาไม่ได้บอกใครเลยแม้แต่คนเดียวชื่อของเดเวนเดอร์ชามากลับขึ้นพาดหัวข่าวอีกครั้งและสร้างความหวาดผวาให้สาธารณชนที่เคยคิดว่าเขาจะใช้ชีวิตที่เหลือในคุกไปจนตายในขณะที่ตำรวจกำลังวนเวียนค้นหาอย่างโกลาหลเขากลับใช้ชีวิตแบบปกติสุขอยู่ในบาโปรลาห่างออกไปไม่ไกลมากเดเวนเดอร์ได้มาที่หมู่บ้านบาโปรลาเพื่อกบดานและสร้างเกราะกำบังมนุษย์ขึ้นมาบังหน้าเขาเล็งเป้าไปที่หญิงม่ายในหมู่บ้านที่ดูมีฐานะและต้องการคนดูแลเขาเริ่มเข้าไปสารสัมพันธ์กับเธอด้วยท่าทีที่ดูสุภาพและพึ่งพาได้
โดยปั้นเรื่องโกหกว่าตัวเองเป็นนักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ที่ประสบความสำเร็จแต่เริ่มเหนื่อยหน่ายกับความวุ่นวายในเมืองหลวงจึงอยากหาที่เงียบๆเพื่อใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายในบั้นปลายชีวิตเขาใช้เวลาไม่นานในการทำให้เธอเชื่อใจจนสนิทสนมกันถึงขั้นที่เธอยอมให้เขาย้ายเข้าไปอยู่ในบ้านการเข้าไปอยู่ในฐานะคนรักของหญิงม่ายไม่ใช่เพราะความเสน่หาแต่เป็นแผนการที่เขาคิดมาอย่างดีว่าการเป็นคนในครอบครัวของคนในพื้นที่จะทำให้เขากลายเป็นคนที่ไม่น่าสงสัยและช่วยลดโอกาสที่จะถูกตำรวจสืบประวัติได้เพราะถ้ามีใครมาถามว่าเขาเป็นใครหญิงม่ายคนนี้จะเป็นคนออกหน้าปกป้องเขาเองโดยที่เธอไม่รู้เลยว่ากำลังให้ที่พักพิงกับฆาตกรต่อเนื่องในช่วงที่เขาอาศัยอยู่ในหมู่บ้านเดเวนเดอร์ก็จะแสดงละครตบตาเป็นชายวัยเกษียณที่ใจดีและชอบช่วยเหลือส่วนรวมจนกลายเป็นที่รักของคนรอบข้างแต่ภายใต้หน้ากากใจดีนั้นเต็มไปด้วยความระแวงและระมัดระวังตัวทุกฝีก้าวเขาจะคอยสังเกตเสมอว่ามีใครแปลกหน้าเข้ามาในซอยบ้านหรือไม่และสิ่งหนึ่งที่เขาเข้มงวดมากคือการไม่ยอมให้ใครถ่ายรูปตัวเองเด็ดขาดเขาจะหาข้ออ้างเดินเลี่ยงไปทางอื่นหรือแกล้งก้มหน้ามองพื้นทันทีเพื่อป้องกันไม่ให้ภาพใบหน้าของเขาหลุดไปในโลกออนไลน์หรือถึงมือเจ้าหน้าที่แม้จะในห้องนอนที่ดูสงบเงียบเขาก็แอบซ่อนมีดและอาวุธไว้ตามมุมต่างๆในที่ที่หยิบฉวยได้ถนัดมือที่สุดแต่ยิ่งเขาพยายามทำตัวให้กลมกลืนเท่าไหร่สัญชาตญาณความเป็นหมอในตัวเขาก็มักจะทำให้คนรอบข้างเริ่มสังเกตเห็นความผิดปกติเริ่มมีชาวบ้านแอบมาเคาะประตูบ้านเพื่อขอให้เขาช่วยดูอาการเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆเพราะเห็นว่าเขาดูมีความรู้และพูดจามีหลักการกว่าคนทั่วไปวินาทีที่เขาถูกขอให้รักษาคนความขัดแย้งในใจของเขาก็พุ่งขึ้นสูงทันทีใจหนึ่งเขาอยากจะโชว์เหนือด้วยการรักษาให้หายเพื่อสร้างความน่าเชื่อถือให้ตัวเองดูเป็นคนดีมากขึ้นไปอีกแต่อีกใจหนึ่งเขารู้สึกเหมือนมีปืนจ่ออยู่ที่หัวเพราะถ้าเขาแสดงความชำนาญทางการแพทย์ออกมามันจะเป็นจุดสังเกตที่เชื่อมโยงไปถึงคดีหมอมรณะที่ตำรวจกำลังไล่ล่าอยู่เขาพยายามปฏิเสธเสียงแข็งและอ้างว่าจำเขามาบ้างเท่านั้นแต่ยิ่งเขาปฏิเสธบ่อยครั้งเข้าก็ทำให้คนเริ่มเอาไปพูดกันลับหลังว่าหมอคนนี้มีลับลมคมในความรู้สึกปลอดภัยที่เขาเคยมีเริ่มสั่นคลอนเขาเริ่มรู้สึกว่าสายตาที่เคยมองด้วยความชื่นชมเปลี่ยนเป็นความสงสัยและที่กบดานที่เขาคิดว่าปลอดภัยที่สุดก็เริ่มจะกลายเป็นกับดักที่บีบคั้นเข้ามาทุกทีเมื่อรู้ตัวว่าความลับอาจจะรั่วไหลได้ทุกเมื่อเดเวนเดอร์จึงเริ่มวางแผนหนีออกนอกประเทศเพื่อล้างประวัติเดิมทิ้งให้หมดเขาเริ่มทยอยถอนเงินสดจำนวนมหาศาลที่ซ่อนไว้มาเก็บไว้กับตัวทีละน้อยเพื่อเตรียมใช้จ่ายในการหลบหนีและติดสินบนเจ้าหน้าที่ข้ามพรมแดนในตอนนี้หัวของเขามีเพียงแผนการที่จะทิ้งหญิงม่ายทันทีที่ได้เอกสารครบเขาเตรียมกระเป๋าใบเล็กที่บรรจุแค่เงินสดและของจำเป็นซ่อนไว้ใต้เตียงพร้อมที่จะเดินออกจากบ้านหลังนั้นไปเหมือนคนแปลกหน้าทุกวันที่เขาต้องรอเอกสารคือการทรมานจากความกดดันเพราะเขารู้ว่าถ้าก้าวพลาดเพียงก้าวเดียวในตอนนี้เขาจะไม่มีโอกาสได้เห็นแสงสว่างนอกห้องขังอีกตลอดชีวิตแผนการหนีครั้งสุดท้ายนี้คือการเดิมพันครั้งใหญ่ที่สุดที่เขาเคยทำมาและเขาก็ตั้งใจจะทำมันให้สำเร็จโดยไม่สนว่าใครจะได้รับผลกระทบจากการกระทำที่เห็นแก่ตัวภายใต้การนำของรองผู้บัญชาการตำรวจราเกช ปาเวเรียจากหน่วยอาชญากรรมเดลีเริ่มส่งสัญญาณถึงความผิดปกติบางอย่างที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านแถบชานเมืองโดยแจ้งเบาะแสสำคัญว่าชายที่มีรูปประพันธ์สันฐานตรงกับเดเวนเดอร์ชามากำลังหลบซ่อนตัวอยู่ในหมู่บ้านในพื้นที่ชานเมืองบาโปรลาตำรวจไม่ปล่อยให้โอกาสนี้หลุดลอยไปพวกเขาจัดตั้งทีมสืบสวนนอกเครื่องแบบขึ้นมาทันทีโดยเลือกคนที่ดูธรรมดาที่สุดเพื่อแฝงตัวเข้าไปในพื้นที่เจ้าหน้าที่บางคนต้องรับบทเป็นพ่อค้าที่เข้าไปติดต่อซื้อขายพืชผักบางคนแกล้งเป็นช่างซ่อมไฟฟ้าเดินสำรวจสายไฟรอบหมู่บ้านการเฝ้าติดตามเป็นไปอย่างยากลำบากเพราะในพื้นที่ชนบทแบบนี้คนแปลกหน้าจะถูกจับจ้องได้ง่ายมากพวกเขาต้องใช้ความอดทนอย่างสูงในการแอบซุ่มถ่ายรูปเดเวนเดอร์ในขณะที่เขาเปิดประตูออกมาทำธุระหน้าบ้านเพียงไม่กี่วินาทีเมื่อภาพถ่ายหลายมุมถูกส่งกลับมายังศูนย์บัญชาการทีมวิเคราะห์รีบใช้ซอฟต์แวร์เปรียบเทียบใบหน้าพร้อมกับให้เจ้าหน้าที่ที่เคยคุมตัวเขามาก่อนยืนยันผลปรากฏว่าทุกอย่างตรงกันแม้เขาจะพยายามเปลี่ยนบุคลิกและวิถีชีวิตไปมากแค่ไหนแต่ร่องรอยแหล่งความเป็นฆาตกรที่ฝังลึกอยู่ในแววตา
ยังคงชัดเจนจนตำรวจมั่นใจว่าคนนี้คือเป้าหมายที่พวกเขาตามหามานาน เมื่อระบุตัวตนได้ชัดเจนตำรวจเลือกที่จะวางแผนล้อมจับแบบเฝ้าสังเกตการตลอด 24 ชั่วโมงเพื่อดูเส้นทางหนีและกิจวัตรประจำวันของเขาเจ้าหน้าที่ซุ่มดูพฤติกรรมของเขาจากอาคารร้างฝั่งตรงข้ามบ้านหญิงไม้ที่เขาพักอาศัยอยู่พวกเขาสังเกตเห็นว่าเดเวนเดอร์มีความระวังตัวสูงเกินกว่าคนปกติทั่วไปทุกเช้าเขาจะเดินวนรอบบ้านเพื่อสำรวจว่ามีสิ่งแปลกปลอมหรือร่องรอยการบุกรุกหรือไม่เขาไม่เคยปล่อยให้ตัวเองอยู่นอกสายตาของคนในบ้านเป็นเวลานานนักพฤติกรรมของเขาที่ดูหวาดระแวงและคอยเช็คทุกมุมของหน้าต่างสะท้อนให้เห็นว่าเขารู้ตัวอยู่ตลอดเวลาว่าสักวันหนึ่งตำรวจจะตามมาการตัดสินใจเข้าจู่โจมจึงถูกพิจารณาอย่างรัดกุมเพราะตำรวจเกรงว่าถ้าเขาไหวตัวทันเขาอาจจะใช้อาวุธที่ซ่อนอยู่ทำร้ายคนบริสุทธิ์ในหมู่บ้านหรือใช้คนในบ้านเป็นตัวประกันทีมงานวิเคราะห์จุดอ่อนในกิจวัตรของเขาอย่างละเอียดเพื่อหาช่วงเวลาที่เขาจะระวังตัวน้อยที่สุดจนได้ข้อสรุปว่าช่วงเวลาเช้ามืดเป็นจังหวะที่ดีที่สุดในการเข้าประชิดตัวโดยที่ไม่ให้เขามีโอกาสหลบหนีได้ช่วงสิ้นเดือนกรกฎาคมปี 2020 ชุดกำลังเจ้าหน้าที่พร้อมอาวุธครบมือเริ่มเคลื่อนพลเข้าปิดล้อมหมู่บ้านอย่างเงียบเชียบในช่วงดึกรถตำรวจจอดอยู่ห่างออกไปเพื่อไม่ให้มีเสียงทุกหน่วยกระจายกำลังโอบล้อมหมู่บ้านเป้าหมายไว้ทุกทิศทางทั้งทางตรอกซอกซอยและทุ่งนาด้านหลังที่เดเวนเดอร์น่าจะใช้เป็นเส้นทางหลบหนีตำรวจส่งสัญญาณให้คนในพื้นที่และเพื่อนบ้านที่อยู่ละแวกนั้นอยู่แต่ในบ้านและล็อกประตูให้แน่นหนาเพื่อความปลอดภัยหากเกิดการยิงต่อสู้ขึ้นนอกจากนี้ยังมีการสั่งตัดสัญญาณสื่อสารในพื้นที่รอบบ้านเป้าหมายทั้งหมดเพื่อป้องกันไม่ให้เดเวนเดอร์ใช้เครื่องมือสื่อสารติดต่อใครหรือทำอะไรที่เกินความคาดหมายเจ้าหน้าที่แต่ละคนจดจ่ออยู่กับตำแหน่งของตนเองพร้อมรับคำสั่งบุกเข้าไปจับตำนานฆาตกรรายนี้ความกดดันพุ่งสูงถึงขีดสุดเมื่อเจ้าหน้าที่ทุกคนขยับเข้าใกล้รั้วบ้านทีละนิดทีมเจ้าหน้าที่เตรียมเครื่องมือทำลายประตูพร้อมเข้าปะทะกับฆาตกรที่ไร้ความปราณีซึ่งพร้อมจะทำทุกอย่างเพื่อให้ตัวเองรอดพ้นจากคุกอีกครั้งในความสงบสุขของคืนนั้นเดเวนเดอร์ที่กำลังนอนหลับอยู่เริ่มรู้สึกถึงความผิดปกติบางอย่างเขาตื่นขึ้นมาด้วยสัญชาตญาณของคนที่หนีคดีมาทั้งชีวิตเมื่อเขามองลอดผ่านรอยแตกของหน้าต่างออกมาเขาเห็นเงาคนหลายเงาเคลื่อนไหวอยู่รอบรั้วบ้านความร้อนรนเข้าครอบงำจิตใจทันทีเขาไม่รอช้าพยายามมุดออกทางประตูหลังบ้านที่เป็นป่ารกและทางหนีที่เตรียมไว้เสมอแต่เมื่อก้าวออกไปได้เพียงไม่กี่ก้าวเขาก็ต้องชะงักเมื่อเจอกับเจ้าหน้าที่พร้อมเสียงตะโกนสั่งให้หยุดอยู่กับที่เขาพยายามหันหลังกลับไปทางอื่นแต่พบว่าถูกปิดล้อมไว้หมดแล้วความพยายามดิ้นรนครั้งสุดท้ายมาลายหายไปเมื่อได้ยินเสียงประกาศก้องว่าเขาถูกล้อมไว้หมดแล้วเดเวนเดอร์ยืนนิ่งอยู่กลางความมืดและเขาค่อยๆชูมือขึ้นเหนือศีรษะท่ามกลางวงล้อมของเจ้าหน้าที่ที่กรูเข้ามาล็อกตัวเขามองไปยังราเกสปาเวเรียที่ยืนอยู่ตรงหน้าแล้วพูดออกมาว่าพวกคุณทำได้ดีมากเก่งจริงๆที่แกะรอยตามหาผมจนเจอคำพูดนั้นไม่ได้ฟังดูเหมือนการประชดประชันแต่มันคือการยอมจำนนของนักล่าที่ถูกล่าจนมุมในที่สุดเมื่อเขาถูกคุมตัวเดินออกมานอกบ้านฝูงชนในหมู่บ้านที่เพิ่งได้รับรู้ข่าวร้ายต่างพากันวิ่งมามุงดูด้วยความโกรธแค้นหลายคนตะโกนสาปแช่งและพยายามจะฝ่าแนวกั้นของตำรวจเข้ามาทำร้ายเขาด้วยความรู้สึกที่ถูกหลอกลวงมาตลอดเวลาที่เขาแฝงตัวอยู่ที่นี่แต่เดเวนเดอร์กลับเดินก้มหน้าและเดินขึ้นรถผู้ต้องขังไปอย่างเงียบๆเจ้าหน้าที่สืบสวนไม่ได้หยุดแค่การจับกุมตัวแต่พวกเขาเริ่มทำการรื้อค้นทุกซอกทุกมุมของบ้านหลังนี้อย่างละเอียดเพื่อค้นหาหลักฐานที่จะมัดตัวเขาให้แน่นหนาที่สุดที่บนโต๊ะทำงานพวกเขาได้พบกับหลักฐานชิ้นสำคัญเป็นแผนที่เส้นทางลับที่เชื่อมต่อไปยังรัฐต่างๆและสมุดจดเบอร์โทรศัพท์ของเครือข่ายมืดชุดใหม่ที่เขาเพิ่งเริ่มขึ้นมาในช่วงที่หลบหนีซึ่งยืนยันได้ว่าเขามีแผนที่จะกลับไปทำธุรกิจค้าอวัยวะเถื่อนและสังหารคนอีกครั้งหากเขายังคงลอยนวลอยู่ได้นอกจากนั้นตำรวจยังยึดเงินสดก้อนโตและทองรูปพรรณจำนวนหนึ่งที่ซุกซ่อนอยู่ใต้พื้นห้องซึ่งคาดว่าเป็นทรัพย์สินที่เขาชิงมาจากเหยื่อแท็กซี่รายหลังๆก่อนที่จะหนีมาที่นี่แต่สิ่งที่ทำให้เจ้าหน้าที่ถึงกับต้องหยุดชะงักคือไดอารี่ที่เขาบันทึกเรื่องราวในแต่ละวันระหว่างการกบดานมันเต็มไปด้วยการวิเคราะห์ช่องโหว่ของกฎหมาย
และแผนการขยายขบวนการอาชญากรรมที่ใหญ่โตขึ้นกว่าเดิม เดเวนเดอร์ถูกส่งตัวกลับไปยังเรือนจำที่ถูกจัดว่าเป็นที่คุมขังนักโทษที่อันตรายที่สุดในทันทีที่ขั้นตอนการสอบสวนเบื้องต้นสิ้นสุดลงคราวนี้ทางการตัดสินใจใช้มาตรการขั้นเด็ดขาดที่เข้มงวดกว่าครั้งไหนๆเพื่อป้องกันไม่ให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยเขาถูกจัดให้อยู่ในแดนขังพิเศษที่เป็นห้องขังเดี่ยวแยกจากนักโทษคนอื่นๆอย่างเด็ดขาดโดยมีการติดตั้งกล้องวงจรปิดคอยเฝ้าจับตามองพฤติกรรมของเขาตลอด 24 ชั่วโมงและมีเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์เดินตรวจตราหน้าห้องขังตลอดเวลาเพื่อป้องกันไม่ให้เขาพยายามฆ่าตัวตายเพื่อหนีการรับโทษประหารชีวิตที่รออยู่การถูกตัดขาดจากโลกภายนอกกลายเป็นคุกที่แสนทรมานจิตใจสำหรับเขามากแม้จะถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำติฮาซึ่งได้ชื่อว่าเป็นคุกที่มีระบบรักษาความปลอดภัยแน่นหนาที่สุดแห่งหนึ่งของอินเดียแต่เดเวนเดอร์ก็ไม่ได้หยุดนิ่งเขาใช้เวลากว่า 3 ปีในห้องขังแดนความมั่นคงสูงเพื่อศึกษาพฤติกรรมของผู้คุมและช่องโหว่ของกฎหมายอย่างละเอียดอีกครั้งเขาเรียนรู้จากความผิดพลาดครั้งก่อนที่หมู่บ้านบาโปรล่าว่าการหนีไปกบดานกับผู้หญิงหรือคนรู้จักเป็นจุดอ่อนที่ตำรวจแกะรอยได้ง่ายเกินไปเขาจึงเริ่มแพลนใหม่ที่ซับซ้อนกว่าเดิมโดยสร้างภาพลักษณ์ของนักโทษชราผู้สิ้นฤทธิ์ที่หันหน้าเข้าหาธรรมะเขาใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการสวดมนต์และเป็นอาสาสมัครช่วยงานเล็กๆน้อยๆในเรือนจำจนเจ้าหน้าที่เริ่มตายใจและมองว่าเขาเป็นเพียงคุณปู่ที่ไม่มีพิษสงอะไรอีกแล้วพฤติกรรมที่เรียบร้อยดั่งผ้าพับไว้นี่เองที่เป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้เขาได้รับอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวอีกครั้งในเดือนมิถุนายนปี 2023 เพื่อกลับไปเยี่ยมครอบครัวและดูแลสุขภาพทันทีที่เขาได้ออกจากเรือนจำติฮามาได้เป็นครั้งที่2เดเวนเดอร์รู้ดีว่านี่คือโอกาสสุดท้ายในชีวิตที่จะได้ดื่มด่ำกับอิสรภาพภายนอกเขาไม่กลับไปหาภรรยาม่ายที่บาโปรล่าหรือติดต่อคนรู้จักเก่าแม้แต่คนเดียวเพื่อตัดวงจรการสืบสวนทิ้งทั้งหมดเขาเดินทางมุ่งหน้าสู่รัฐราชสถานเพียงลำพังด้วยรถบริษัทท้องถิ่นปะปนไปกับชาวบ้านและแรงงานอพยพเพื่อไม่ให้เป็นจุดสังเกตจุดหมายของเขาคือพื้นที่ชนบทห่างไกลในเขตเดาซาที่ซึ่งความศรัทธาของผู้คนยังคงเข้มข้นและการตรวจสอบตัวตนทำได้ยากมากเขาตัดสินใจทิ้งตัวตนของเดเวนเดอร์ชามาฆาตกรต่อเนื่องผู้โหดเหี้ยมไว้เบื้องหลังแล้วสวมบทบาทใหม่เป็นเดฟดาสนักบวชผู้ละทางโลกที่เดินทางรอนแรมมาจากแดนไกลเพื่อหาความสงบสุขในคราบของนักบวชชุดสีส้มเก่าๆและหนวดเคราที่ปล่อยให้ยาวรุงรังจนจำเขาเดิมแทบไม่ได้เขาเดินทางไปขออาศัยอยู่ที่อาสมเล็กๆแห่งหนึ่งในหมู่บ้านที่ห่างไกลความเจริญและเขาใช้ความรู้ทางการแพทย์และสมุนไพรที่มีติดตัวมาแอบรักษาชาวบ้านที่เจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆโดยไม่คิดเงินเพื่อซื้อใจคนในชุมชนชาวบ้านที่ยากจนและเข้าไม่ถึงการรักษาต่างพากันเรียกเขาว่าบาหรือพ่อพระผู้ศักดิ์สิทธิ์โดยไม่มีใครระแคะระคายเลยว่าเขาคือฆาตกรโหดที่มือเปื้อนเลือดคนมานับไม่ถ้วนเขาสร้างความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่งที่สุดขึ้นมาอีกครั้งด้วยความศรัทธาชาวบ้านพร้อมจะปกป้องเขาจากคนแปลกหน้าและเจ้าหน้าที่รัฐโดยที่เขาไม่ต้องเอ่ยปากขอกลางวันเขาจะนั่งสมาธิและให้ศีลให้พรผู้คนด้วยใบหน้าที่เปี่ยมเมตตาแต่กลางคืนเขานอนคอยฟังเสียงฝีเท้าและวางแผนทางหนีทีไล่หากมีใครเริ่มสงสัยในตัวตนที่แท้จริงของเขาชีวิตในอาสมเล็กๆท่ามกลางหุบเขาเงียบสงบดูเหมือนจะเป็นสวรรค์ที่เดเวนเดอร์ฝันถึงเขาตื่นตั้งแต่ตี 4เพื่อสวดมนต์และทำโยคะหน้ากองไฟสร้างภาพลักษณ์ผู้ทรงศีลที่เคร่งครัดจนชาวบ้านพากันเลื่อมใสทุกเช้าจะมีคนป่วยมารอรับการรักษาเขาใช้สมุนไพรพื้นบ้านผสมกับความรู้แพทย์แผนปัจจุบันที่เขายังจำได้แม่นยำในการวินิจฉัยโรคชาวบ้านคนหนึ่งที่เคยเดินไม่ได้สามารถกลับมาเดินได้อีกครั้งหลังจากได้รับยาหม้อวิเศษของเขาซึ่งจริงๆแล้วเขาอาจจะผสมยาแก้ปวดชนิดรุนแรงเท่าไปข่าวลือเรื่องอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ของบาเดฟดาชเริ่มแพร่สะพัดไปทั่วหมู่บ้านใกล้เคียงต่างๆยิ่งคนศรัทธามากเท่าไหร่เกราะกำบังของเขาก็ยิ่งหนาแน่นขึ้นเท่านั้น
เขาเริ่มมีลูกศิษย์คนสนิทคอยดูแลรับใช้และเป็นหูเป็นตาแทนเขาทำให้เขารู้ความเคลื่อนไหวของคนแปลกหน้าก่อนที่ใครจะเข้ามาถึงตัวเขาแต่ภายใต้ความสงบนิ่งนั้นจิตใจของเขากลับไม่เคยสงบสุขเขาไม่กล้าแม้แต่จะใช้โทรศัพท์มือถือเพื่อติดต่อลูกเมียที่บ้านเกิดเพราะรู้ดีว่าสัญญาณอิเล็กทรอนิกส์เพียงนิดเดียวอาจนำหายนะมาสู่ตัวเขาจึงใช้วิธีฝากจดหมายที่เขียนด้วยรหัสลับไปกับคนขับรถบรรทุกที่ผ่านทางมาเป็นครั้งคราวแต่ก็ต้องอยู่อย่างหวาดระแวงว่าจดหมายเหล่านั้นจะถูกเปิดอ่านระหว่างทางหรือไม่เมื่อเข้าสู่ปี 2025 ข่าวการกวาดล้างอาชญากรข้ามชาติของรัฐบาลอินเดียเริ่มดังหนาหูขึ้นเดเวนเดอร์รู้ถึงภัยที่กำลังจะคลืบคลานเข้ามาใกล้เขาทุกทีแล้วเขาก็เริ่มวางแผนสำรองที่จะย้ายหนีไปทางทิศเหนือสู่ชายแดนเนปาลโดยแอบรวบรวมเงินบริจาคที่ชาวบ้านถวายให้มาเปลี่ยนเป็นทองคำแท่งเล็กๆเก็บซ่อนอยู่ในชายผ้าจีวรเขาเริ่มลดจำนวนการรับรักษาคนป่วยลงและเก็บตัวเงียบมากขึ้นโดยอ้างว่าต้องการเข้าฌานสมาบัติขั้นสูงแต่แท้จริงแล้วเขากำลังรอจังหวะที่เหมาะสมในการหายตัวไปอีกครั้งทว่าโชคชะตาไม่เข้าข้างเมื่อทีมสืบสวนพิเศษที่นำโดยรองผู้บัญชาการตำรวจอาทิตยาเกาธรรมจากหน่วยสืบสวนคดีอาชญากรรมร้ายแรงไม่ยอมลดละความพยายามพวกเขาเริ่มแกะรอยเจอความผิดปกติจากการเฝ้าติดตามโทรศัพท์ของภรรยาที่มุมไบพบว่ามีสายโทรเข้าปริศนาจากพื้นที่จัดงานมหากลุ่มและศาสนสถานหลายแห่งในรัฐราชสถานข้อมูลนี้เป็นเบาะแสสำคัญที่ทำให้วงค้นหาแคบลงแต่การระบุพิกัดที่แน่นอนยังคงยากลำบากเพราะเดเวนเดอร์ไม่ได้ใช้โทรศัพท์มือถือส่วนตัวและไม่ได้ทำธุรกรรมทางการเงินใดๆเลยตำรวจต้องใช้วิธีเดินเท้าลงพื้นที่และแทรกซึมเข้าไปในเครือข่ายชุมชนและวัดวาอารามนาน 6 เดือนจนกระทั่งสายข่าวรายงานถึงนักบวชลึกลับคนหนึ่งที่มีความรู้เรื่องยาแผนโบราณดีผิดปกติซึ่งข้อมูลนี้ตรงกับโปรไฟล์เป้าหมายอย่างจังปฏิบัติการปิดล้อมครั้งสุดท้ายในเดือนพฤษภาคมปี 2025 จึงเริ่มต้นด้วยแผนที่แยบยลที่สุดเจ้าหน้าที่ตำรวจนายหนึ่งตัดสินใจปลอมตัวเป็นผู้แสวงบุญที่มีอาการความดันโลหิตสูงเดินทางเข้าไปขอรับการรักษากับบาบาเดฟดาสถึงในอาสมเขาตรวจดูอาการและถึงกับสั่งให้คนไข้ปลอมคนนั้นเอาเนยใสทาหัวเพื่อรักษาอาการตามตำรับยาโบราณวินาทีที่เขาสัมผัสตัวคนไข้เพื่อทำการรักษาเจ้าหน้าที่ก็มั่นใจแล้วว่าชายชราคนนี้คือเดเวนเดอร์ตัวจริงจึงส่งสัญญาณให้ทีมบุกเข้าชาร์จทันทีเขาถูกกระชากหน้ากากนักบุญจอมปลอมออกท่ามกลางความตกตะลึงของลูกศิษย์ที่รายล้อมอยู่เมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจบุกเข้าควบคุมตัวเดเวนเดอร์ในวัยชราที่ดูทรุดโทรมลงไปมากไม่ได้ขัดขืนหรือพยายามหนีอีกต่อไปเขายอมให้จับกุมแต่โดยดีด้วยท่าทีที่สงบนิ่งเหมือนคนที่เตรียมใจไว้แล้วชาวบ้านที่ยืนมุงดูเหตุการณ์ต่างตกตะลึงจนพูดไม่ออกเมื่อรู้ความจริงว่าบาบาที่พวกเขากราบไหว้ทุกวันคือฆาตกรต่อเนื่องที่ทางการต้องการตัวมากที่สุดภาพของเดวินเดอร์ในชุดนักบวชที่ถูกใส่กุญแจมือและถูกคุมตัวขึ้นรถตำรวจกลายเป็นข่าวหน้าหนึ่งไปทั่วโลกมันคือบทอวสานที่สมบูรณ์แบบของชายผู้ใช้ทั้งเสื้อกาวแพทย์และผ้าเหลืองนักบวชเพื่ออำพรางความอำมหิตของตัวเองการจับกลุ่มครั้งนี้ไม่ได้เป็นเพียงใช้ชนะของกฎหมายแต่เป็นการปิดหน้าตำนานการหลบหนีที่ยาวนานและซับซ้อนที่สุดคดีหนึ่งในประวัติศาสตร์อาชญากรรมอินเดียหลังจากถูกควบคุมตัวออกมาจากอาสมในดาวสาเดเวนเดอร์ถูกนำตัวขึ้นรถตู้ตำรวจที่มีกระจกติดฟิล์มดำทึบเพื่อป้องกันสายตาของสื่อมวลชนและฝูงชนที่กรูดแขนตลอดการเดินทางหลายร้อยกิโลเมตรกลับสู่กรุงเดลีเขานั่งนิ่งเงียบโดยไม่ปริปากพูดอะไรออกมาแม้แต่คำเดียวการจับกุมครั้งนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่การล็อกตัวผู้หลบหนีกลับเข้าคุกแต่มันคือการเปิดกล่องแพนโดราใบใหญ่ที่ซ่อนความลับดำมืดเอาไว้ตำรวจรู้ดีว่าชายชราในชุดนักบวชคนนี้ไม่ได้แค่หนีคุกเพื่อไปหาความสงบแต่การที่เขาแฝงตัวอยู่ในชุมชนห่างไกลและยังคงใช้วิชาชีพแพทย์รักษาคนนั้นอาจเป็นฉากบังหน้าของอาชญากรรมบางอย่างที่ยังไม่ถูกเปิดเผยทีมสืบสวนชุดพิเศษที่ประกอบด้วยนักจิตวิทยาอาชญากรรมและเจ้าหน้าที่สอบปากคำมือดีที่สุดถูกเรียกตัวมาเตรียมพร้อมรับมือกับจอมลวงโลกผู้นี้
เพราะพวกเขารู้ว่าการจะทำให้คนระดับเดวินเดอร์ชามาคายความจริงออกมานั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเจ้าหน้าที่เริ่มไล่ต้อนเขาด้วยคำถามเกี่ยวกับช่วงเวลา2 ปีที่เขาหายตัวไปหลักฐานจากสมุดบันทึกที่ยึดได้จากอาสมเผยให้เห็นรายชื่อและข้อมูลสุขภาพของชาวบ้านนับร้อยคนที่เขาเคยรักษาแต่สิ่งที่ทำให้ตำรวจต้องสงสัยคือการพบสารเคมีบางชนิดและอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่ดัดแปลงซุกซ่อนอยู่ในย่ามของเขามันไม่ใช่แค่ยาแผนโบราณธรรมดาแต่มีส่วนผสมของยากล่อมประสาทและยาสลบชนิดรุนแรงรวมอยู่ด้วยเมื่อถูกจี้ถามถึงจุดประสงค์ของการมียาเหล่านี้เดวินเดอร์เพียงแค่ยิ้มมุมปากและตอบด้วยน้ำเสียงเรียบๆว่าหมอย่อมต้องมียาติดตัวเสมอไม่ว่าจะอยู่ในสถานะไหนคำตอบนี้ยิ่งกระตุ้นต่อมสงสัยของเจ้าหน้าที่ว่าในระหว่างที่เขาเป็นพ่อพระของชาวบ้านอาจจะมีเหยื่อรายใหม่ที่เขาใช้เป็นหนูทดลองยาหรือถูกกำจัดทิ้งเงียบๆโดยไม่มีใครรู้หรือไม่การสืบสวนจึงต้องขยายวงกว้างออกไปสู่หมู่บ้านรอบๆอาสมเพื่อตรวจสอบว่ามีรายงานคนหายหรือการตายปริศนาเกิดขึ้นในช่วงที่เขาพำนักอยู่หรือไม่ยิ่งการสืบสวนลึกลงไปเท่าไหร่ตัวตนที่แท้จริงของเดวินเดอร์ก็ยิ่งปรากฏชัดขึ้นเขาเล่าถึงความรู้สึกสะใจลึกๆที่สามารถหลอกคนทั้งหมู่บ้านให้กราบไหว้เขาได้ทั้งที่มือของเขาเปื้อนเลือดมาโชกโชนเขาเปรียบเปรยว่ามนุษย์นั้นโง่เขลาและพร้อมจะเชื่อในสิ่งที่อยากเชื่อเสมอขอแค่มีภาพลักษณ์ที่ดีมาบังหน้าเขายอมรับว่าการได้กลับมารักษาคนในคราบนักบวชทำให้เขารู้สึกเหมือนได้กลับไปมีอำนาจเหนือชีวิตและความตายอีกครั้งการที่ชาวบ้านฝากชีวิตไว้ในมือเขาโดยไม่รู้เลยว่าเขาสามารถปลิดชีพพวกเขาได้ทุกเมื่อเป็นความตื่นเต้นที่หล่อเลี้ยงจิตใจอันบิดเบือนของเขามาตลอด2 ปีแม้เวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนสันดานดิบของฆาตกรต่อเนื่องในตัวเขาก็ไม่เคยจางหายไปเลยมันแค่เปลี่ยนรูปแบบการล่าจากรถแท็กซี่มาเป็นศรัทธาของชาวบ้านเท่านั้นข่าวการจับกลุ่มดร.เดสในคราบนักบวชแพร่สะพัดออกไปอย่างรวดเร็วสร้างความตกตะลึงในสังคมอินเดียระลอกใหม่ผู้คนที่เคยศรัทธาในตัวบาบาเดฟดัสต่างพากันช็อกและไม่อยากจะเชื่อว่าชายชราผู้ใจดีคนนั้นจะเป็นปีศาจหลายคนถึงกับเป็นลมล้มพับเมื่อรู้ความจริงว่ายาที่พวกเขารับไปกินอาจเป็นยาพิษหรือยาที่เขาใช้ทดลองเล่นๆก็ได้แรงสั่นสะเทือนจากคดีนี้ทำให้เกิดการตื่นตัวครั้งใหญ่ในการตรวจสอบประวัติของนักบวชและผู้นำลัทธิต่างๆทั่วประเทศรัฐบาลต้องออกกฎเข้มงวดในการขึ้นทะเบียนอาสมและสำนักปฏิบัติธรรมทั่วประเทศเพื่อป้องกันไม่ให้อาชญากรใช้ศาสนาเป็นที่ฟอกตัวอีกต่อไปเดวินเดอร์กลายเป็นตัวอย่างที่แย่ที่สุดของการใช้ศรัทธาบังหน้าเพื่อก่ออาชญากรรมและชื่อของเขาก็ถูกจารึกซ้ำอีกครั้งในฐานะอาชญากรผู้ไร้ยางอายที่สุดที่กล้าลบหลู่ความเชื่อของผู้คนได้อย่างเลือดเย็นตำรวจเริ่มรื้อค้นแฟ้มคดีเก่าทั่วประเทศอินเดียโดยไม่ได้มองแค่คดีที่เคยถูกตัดสินไปแล้วแต่ขยายผลไปถึงคดีคนหายและคดีแท็กซี่ถูกชิงทรัพย์ที่ยังปิดไม่ได้มานานนับ10 ปีทีมสืบสวนต้องไล่เช็คช่วงเวลาชีวิตของเดวินเดอร์ชามาอย่างละเอียดพวกเขาพยายามเทียบเคียงเส้นทางการเดินทางของหมออำมหิตคนนี้กับจุดที่เกิดเหตุอาชญากรรมในอดีตตั้งแต่รัฐอุตตรประเทศไปจนถึงเดลียิ่งขุดลึกลงไปเท่าไหร่ความบังเอิญที่น่ากลัวก็ยิ่งปรากฏให้เห็นชัดขึ้นเพราะในทุกเมืองที่เขาเคยแวะเวียนไปพักหรือทำงานมักจะมีรายงานคนหายไปเสมอตำรวจต้องเปิดศูนย์รับแจ้งข้อมูลพิเศษและประกาศรับเรื่องจากญาติผู้สูญเสียที่ยังไม่ได้รับคำตอบว่าบุคคลในครอบครัวหายไปไหนไม่นานนักสายโทรศัพท์ก็ดังไม่หยุดมีทั้งเสียงสั่นเครือของแม่ที่รอคอยลูกชายและเสียงที่สิ้นหวังของภรรยาที่สามีหายไปพร้อมรถแท็กซี่ทุกคนหอบรูปถ่ายมาที่สถานีตำรวจเพื่อขอตรวจสอบพวกเขานั้นตกเป็นหนึ่งในเหยื่อของคนร้ายรายนี้หรือไม่บรรยากาศในห้องสอบสวนเดวินเดอร์ถูกจี้ถามถึงจำนวนเหยื่อที่แน่นอนเมื่อเจ้าหน้าที่พยายามกดดันให้เขาระบุจำนวนศพทั้งหมดที่เขาเคยสังหารเขากลับบอกว่าเลิกนับไปแล้วหลังจากฆ่าไปได้50 ศพเพราะมันมีเยอะจนจำไม่หวัดไม่ไหวเขายังสารภาพอย่างเลือดเย็นถึงว่าเหตุผลที่เลือกคลองฮาซาร่าเพราะรู้ดีว่าจระเข้ชุกชุมซึ่งจะทำให้ไม่มีโอกาสที่จะกู้คืนซากศพใดๆได้เลยเพื่อทำลายหลักฐานทาง DNA เจ้าหน้าที่ประเมินจากข้อมูลที่เขาค่อยๆคายออกมาและบันทึกการก่อเหตุว่าเหยื่อที่แท้จริงอาจพุ่งสูงถึง100 รายหรืออาจจะมากกว่านั้นกระจายอยู่ตามรัฐต่างๆทั่วอินเดีย
ความยากลำบากที่ใหญ่ที่สุดของตำรวจคือการหาหลักฐานยืนยันความตาย เพราะเดเวนเดอร์สารภาพว่าเขาเลือกใช้คลองฮาซาราเป็นหลุมศพนิรนามมาตลอดหลายปีแม้ตำรวจจะพยายามลงพื้นที่ไปตรวจสอบคลองที่กว้างใหญ่และน้ำไหลเชี่ยวอีกครั้งแต่ความหวังที่จะเจอชิ้นส่วนมนุษย์แทบจะเป็นศูนย์เพราะเวลาที่ผ่านไปบวกกับฝูงจระเข้ที่ชุกชุมในน้ำทำให้ร่างของเหยื่อเหล่านั้นถูกย่อยสลายจนไม่เหลือร่องรอยให้พิสูจน์ได้อีกต่อไปความเจ็บปวดที่แสนสาหัสที่สุดตกไปที่ครอบครัวของผู้เสียชีวิตที่มารวมตัวกันหน้าสถานีตำรวจหลายคนพยายามขอร้องเจ้าหน้าที่ให้ได้เผชิญหน้ากับเดเวนเดอร์สักครั้งไม่ใช่เพื่อการแก้แค้นด้วยกำลังแต่เพื่อถามคำถามเดียวที่ค้างใจมานานหลายปีว่าร่างของคนถูกทิ้งไว้ที่พิกัดไหนกันแน่พ่อของเหยื่อคนหนึ่งเขาเล่าว่าตลอดเวลาหลายปีที่ผ่านมาเขาต้องจัดงานศพโดยใช้เพียงเสื้อผ้าเก่าๆและหุ่นขี้ผึ้งมาทำพิธีแทนร่างกายลูกชายเพราะเขาไม่มีโอกาสแม้แต่จะเห็นหน้าหรือทำพิธีส่งวิญญาณให้ถูกต้องตามหลักศาสนาความโกรธแค้นของญาติเหยื่อพุ่งเป้าไปที่ระบบยุติธรรมที่ปล่อยให้ฆาตกรต่อเนื่องคนนี้ได้รับการพักการลงโทษจนออกมาฆ่าคนเพิ่มได้อีกการตัดสินใจผิดพลาดของเจ้าหน้าที่ในอดีตกลายเป็นตราบาปที่พรากชีวิตหัวหน้าครอบครัวและลูกหลานของพวกเขาไปอย่างไม่มีวันกลับบรรยากาศรอบข้างเต็มไปด้วยเสียงสะอื้นและแววตาที่เต็มไปด้วยความว่างเปล่าของผู้ที่รู้ว่าพวกเขาอาจจะไม่มีวันได้ร่างไร้วิญญาณของคนในครอบครัวกลับมาฝังหรือเผาตามประเพณีเลยตลอดชีวิตนี้ในช่วงสุดท้ายของการสืบสวนก่อนที่เขาจะถูกส่งตัวกลับเข้าเรือนจำติฮาเดเวนเดอร์ได้เขียนบันทึกเล่าเรื่องราวในอดีตของตัวเองลงบนกระดาษหลายแผ่นแต่ในทุกบรรทัดที่เขาเขียนนั้นกลับไม่มีแม้แต่คำว่าขอโทษหรือความรู้สึกผิดอยู่เลยแม้แต่น้อยเขายังคงใช้สำนวนที่ฟังดูโอ้อวดและแสดงความภูมิใจในสิ่งที่เขาเรียกว่าธุรกิจแห่งความตายซึ่งเขาเป็นคนวางโครงสร้างไว้อย่างเป็นระบบและแยบยลเขาเขียนสรุปไว้ในหน้าสุดท้ายด้วยความเย็นชาแม้เคยรอดพ้นโทษประหารชีวิตมาได้แต่เขาก็รู้อยู่แล้วว่าจุดจบที่แท้จริงคือการเน่าตายภายในกรงขังและเขาก็ยอมรับมันได้โดยไม่สะทกสะท้านเพราะสำหรับเขาความตายเป็นเรื่องธรรมดาที่เขาคลุกคลีมาทั้งชีวิตจนกลายเป็นส่วนหนึ่งของลมหายใจการปิดฉากตำนานของดร.เดสจึงไม่ได้จบลงด้วยการสำนึกบาปหรือการร่ำไห้เสียใจแต่จบลงด้วยความนิ่งเฉยของฆาตกรที่รู้ตัวดีว่าเขาได้ทิ้งรอยแผลขนาดใหญ่ที่ไม่มีวันรักษาหายไว้ในประวัติศาสตร์อาชญากรรมของอินเดียไปตลอดกาลคดีของเดเวนเดอร์ไม่ได้จบลงเพียงแค่การเข้าคุกแต่มันกลายเป็นระเบิดลูกใหญ่ที่เขย่าระบบยุติธรรมของอินเดียจนต้องรื้อกฎหมายการพักโทษใหม่ทั้งหมดความผิดพลาดที่ยอมให้ฆาตกรต่อเนื่องระดับนี้ได้รับอิสรภาพชั่วคราวเพียงเพราะดูเป็นนักโทษชั้นดีในเรือนจำกลายเป็นบทเรียนที่เจ้าหน้าที่รัฐต้องแลกมาด้วยความล้มเหลวในการป้องกันอาชญากรรมซ้ำซากมีการประชุมด่วนเพื่อกำหนดเกณฑ์การให้ประกันตัวและการพักโทษที่เข้มงวดกว่าเดิมหลายเท่าโดยเฉพาะกับนักโทษในคดีร้ายแรงที่ต้องมีการประเมินสภาพจิตใจอย่างละเอียดโดยผู้เชี่ยวชาญก่อนจะปล่อยตัวออกมาสู่สังคมนอกจากนี้คดีของเขายังผลักดันให้รัฐบาลเร่งสร้างฐานข้อมูล DNA อาชญากรให้ครอบคลุมทุกรัฐเพื่อปิดช่องโหว่ไม่ให้อาชญากรสามารถหลบหนีไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยการเปลี่ยนชื่อหรือย้ายที่อยู่ไปเรื่อยๆเหมือนที่เดเวนเดอร์ทำมาตลอดหลาย10 ปีทุกขั้นตอนทางกฎหมายที่ถูกปรับปรุงขึ้นมาใหม่คือความพยายามที่จะไม่ให้ประวัติศาสตร์ความผิดพลาดแบบเดิมเกิดขึ้นซ้ำอีกเป็นครั้งที่2แม้เวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนแต่เสียงสะท้อนจากความโหดร้ายที่คลองฮาซาราก็ยังคงไม่เลือนหายไปจากความทรงจำของคนในพื้นที่ชาวบ้านแถวนั้นยังคงหวาดระแวงทุกครั้งที่ต้องเดินผ่านริมตลิ่งในตอนกลางคืนและเรื่องเล่าเกี่ยวกับจระเข้ที่เคยได้กินเนื้อมนุษย์จากน้ำมือของเดเวนเดอร์ยังคงถูกส่งต่อกันมาจนกลายเป็นตำนานที่น่าสยดสยองพื้นที่รอบคลองที่เคยเป็นจุดทิ้งศพเหยื่อนับร้อยถูกมองเป็นสถานที่ที่ถูกคำสาปไม่มีใครอยากเข้าไปใกล้หรือรบกวนความเงียบงันที่ปกคลุมอยู่ตรงนั้นคดีนี้ปิดฉากลงด้วยความตายที่รอคอยเดเวนเดอร์อยู่ในคุกแต่ร่องรอยของบาดแผลที่เขาฝากไว้ในสังคมอินเดียนั้นลึกเกินกว่าจะเยียวยาได้ในเวลาอันสั้นชื่อของเดเวนเดอร์ชามาจะยังคงถูกจดจำไว้ในฐานะสัญลักษณ์ของความโหดเหี้ยมที่ซ่อนอยู่ภายใต้อาชีพหมอปัจจุบันณต้นปี 2026เดเวนเดอร์ชามาในวัย67 ปียังคงถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำความมั่นคงสูงซึ่งคาดว่าคือติฮาในกรุงเดลี
หลังจากถูกส่งตัวกลับเข้าเรือนจำภายหลังการจับกุมที่เดาสาในเดือนพฤษภาคมปี 2025 คำพิพากษาจำคุกตลอดชีวิต 7 คดี และโทษประหารชีวิต 1 คดียังคงมีผลบังคับใช้อยู่ โดยไม่มีรายงานใดๆว่าสถานะโทษของเขาจะเปลี่ยนแปลงไป การสืบสวนเพิ่มเติมในคดีที่เขาพัวพันทั้ง 26-27 คดียังคงดำเนินอยู่ และมีการรื้อฟื้นคดีคนหายเพื่อเชื่อมโยงกับชื่อของเขาต่อไปอีกหลายคดี ชายที่เคยสวมทั้งเสื้อกาวแพทย์และผ้าจีวรนักบวชเพื่อล่าเหยื่อมาตลอดชีวิต บัดนี้ไม่มีหน้ากากใดเหลือให้สวมอีกแล้ว มีเพียงกรงขังที่รอการพิพากษาครั้งสุดท้ายที่ไม่มีวันหลบหนีได้อีกต่อไป คดีของเดวินเดอร์ชามาสะท้อนให้เห็นว่า เมื่อความล้มเหลว ความโลภและการตัดสินใจที่ผิดพลาดค่อยๆสะสมขึ้นทีละน้อยมนุษย์คนหนึ่งสามารถเปลี่ยนจากผู้รักษาชีวิตกลายเป็นผู้ทำลายชีวิตกับคำสารภาพที่ว่าเขาเลิกนับไปแล้วหลังจากฆ่าไป50 ศพเพราะมันเยอะจนขี้เกียจจะนับเบื้องหลังตัวเลขของผู้สูญหายคือครอบครัวที่ไม่เคยได้รับคำตอบและชีวิตที่สูญหายไปโดยไม่มีแม้แต่ร่องรอยนี่คืออีกหนึ่งคดีที่เตือนให้เราเห็นว่าความอันตรายที่สุดของอาชญากรรมไม่ใช่ความรุนแรงที่เกิดขึ้นในชั่วขณะแต่คือการวางแผนทำลายชีวิตของผู้อื่นอย่างเป็นขั้นตอนหากคุณชอบเรื่องราวคดีอาชญากรรมที่หาฟังยากแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องย้อนรอยข่าวดังพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อที่คุณจะไม่พลาดการย้อนรอยในคดีถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ